Sawadika Thailand. See, the first rule is, กฎข้อแรกเลยนะครับ if you want to achieve something that you have never achieved before, ถ้าคุณอยากจะได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณไม่เคยได้มาก่อน you guys must be ready to do things that you have never done before. คุณจะต้องเตรียมพร้อมที่จะทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน Now, my first question before I start, I want to ask, who amongst you who is ready to become a platinum, say I. คำถามแรกคือใครอยากจะขึ้นเป็นแพลตินัมในห้องนี้บ้างยกมือขึ้น So everybody wants to become platinum. Give a round of applause to all of คุ you. ณอยากเป็นแพลตินัมปรบมือให้กับทุกคน See, during my experience about 6 to 7 years in for life, จากประสบการณ์ 6-7 ปีใน For Life เนี่ย I've been to talks, I've been doing to trainings, and certain countries I've been. ผมไปบรรยายผมไปทำการฝึกอบรมในหลายๆประเทศ Every time I ask any distributor, I ask, who wants to be a platinum? ทุกครั้งที่ผมถามว่าใครอยากจะเป็นแพลตินัม Who wants to be a gold? ใครอยากจะขึ้นเป็น Gold International Who wants to achieve all the dreams? ใครอยากจะประสบความสำเร็จได้ความฝันทุกสิ่งทุกอย่าง Everybody will stand up and say, I. ทุกคนยกมือขึ้นยืนขึ้นแล้วบอกว่าฉันนี่แหละ But แต่ว่า not everybody actually is ready to become what they want to become. แต่ใช่ว่าทุกคนพร้อมที่จะเป็นคนที่เขาอยากจะเป็น You see, throughout my experience doing for life also. จากประสบการณ์ในการทำธุรกิจ For Life ของผมเนี่ย Yeah, definitely because you and me, we have dreams. แน่นอนครับพวกคุณและผมเราต่างมีความฝัน That there are some keys which is missing for them to achieve their dreams. แต่มันมีกุญแจสำคัญบางอย่างที่มันหายไป Number one ไปไม่ถึงข้อแรก action. การลงมือทำ You see, you don't be upset. How many years have for life been in Thailand? For Life อยู่ประเทศไทยมากี่ปีแล้วครับปีนี้ 8 years 8 years. So in Singapore and Malaysia, it's 10 years. นะครับที่สิงคโปร์มาเลเซียก็ประมาณ10 ปี It's 10 years. But I've been doing the business for about between 6 to 6.5 years. ผมทำธุรกิจนี้มาประมาณ6 ปีครึ่ง I remember the first day that I wanted to do a presentation. ผมจำได้เลยวันแรกที่ผมจะขึ้นนำเสนอเนี่ย It was in Malaysia office. มันเป็นที่สำนักงานที่มาเลเซียนะครับ Do you know how many people attended my training? รู้ไหมว่ามีคนกี่คนมานั่งฟังการบรรยาย I mean my presentation. นะครับการนำเสนอวันนั้นมีคนฟังกี่คนรู้ไหม Make a guess. ลองเดา 20. 10. My first presentation. การนำเสนอครั้งแรกของผม You know how many people attended my first presentation? รู้ไหมครับมีคนมาฟังกี่คน 3 or 0 Zero. ไม่มีใคร Nobody. ไม่มีใคร There were so many invitations that I made. ผมโทรศัพท์ไปเชิญไม่รู้กี่คน So everybody said that they're gonna come, they're gonna come, they're gonna come. ผู้คนก็บอกว่าอยากมาฟังหมดเลย But end up nobody came. แต่พอถึงเวลาไม่มีมาสักตัว The presentation is supposed to be at 8 p.m. นะครับการนำเสนอจะต้องเริ่มตอน2 ทุ่ม I waited till about 9, 10 and 11. ผมรอจนกระทั่ง3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม Then the For Life staff were actually chasing me out จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ For Life บอกกลับบ้านได้แล้ว because they say เพราะเขาบอกว่า that the office is going to close. เรากำลังจะปิดออฟฟิศแล้ว But I say to the staff, แต่ผมบอกพวกเขาว่า just wait, hold on, รอแป๊บหนึ่ง because my guests are coming. เพราะว่าแขกที่ผมเชิญไว้กำลังจะมา But it's about midnight. แต่ตอนนั้นก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว They closed the office. เขาก็ต้องปิดออฟฟิศ I went back. ผมกลับบ้าน To go back home, that was about 400 kilometers away from my home. นะครับการที่ผมจะเดินทางกลับบ้านนั้นระยะทาง400 กิโลจากออฟฟิศFor Life I know the best part. แล้วที่เด็ดไปกว่านั้น I got no car. รถก็ไม่มี I got no money. เงินก็ไม่มี So I got to wait for the first bus, ผมก็จะต้องรอรถเมล์คันแรก which is about 6 hours, which is at 6 o'clock in the morning. ซึ่งจะมาตอน6 โมงเช้า So I slept at the bus stand. เพราะฉะนั้นผมก็เลยนอนมาที่ป้ายรถเมล์นะครับ Alright, just stop the story for a while. เดี๋ยวหยุดเรื่องนี้ก่อน Something related to you. มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณ If about 6 to 7 years ago, ถ้าประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว with that scenario, ในสถานการณ์เช่นนั้นเนี่ย which nobody came for my presentation, ในการที่ไม่มีใครมางานฟังการนำเสนอผมเลย and if I choose แล้วถ้าผมเลือก
to be disappointed เลือกที่จะผิดหวัง and to stop the business แล้วก็หยุดทำธุรกิจมันตรงนั้น I wouldn't be here today with you วันนี้ผมคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้ต่อหน้าคุณ but I chose to discipline my disappointment แต่ผมเลือกที่จะจัดระเบียบวินัยความผิดหวังของ to stay strong เพื่อที่จะยังมีความมุ่งมั่น to keep up with my dream เพื่อที่จะยังคงยึดมั่นในความฝัน and I said to myself after that night แล้วผมก็บอกกับตัวเองหลังจากคืนนั้นว่า wherever I go ไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่ผมจะ wherever I would be ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ในอนาคต be it training or presentation ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมหรือการนำเสนอ and I said to myself แล้วผมก็บอกตัวเองด้วยนะครับ wherever I'm there เมื่อไรที่ผมอยู่ที่นั่น I'll produce the most numbers of people ผมจะพาผู้คนไปฟังให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไป because I know that is not the job of all life เพราะผมรู้ดีว่านั่นไม่ใช่หน้าที่ของบริษัทโฟร์ไลฟ์ that is my job แต่เป็นหน้าที่ของผมครับ that is my job มันเป็นหน้าที่ผม I bring in the people ผมเป็นคนพาผู้คน I move the people ผมเป็นคนขับเคลื่อนผู้คน because I am responsible เพราะผมเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบ as a leader ในฐานะผู้นำ to make sure ที่จะสร้างความ that all those people outside ผู้คนเหล่านั้นที่อยู่ข้างนอก achieve what they have to achieve ได้รับผลลัพธ์อย่างที่เขาสมควรจะได้รับ and I always dream of if there is about 20 or 30 people แล้วผมก็ฝันเสมอว่าถ้ามีคนสัก20-30 this คน week ในสัปดาห์นี้ I'll say to myself ผมก็จะบอกตัวเองว่า I'll make sure next week ผมก็อยากจะให้บอกตัวเองว่า I'll bring in more สัปดาห์หน้าจะมามากกว่านี้ if there is about 50 people in this presentation ถ้ามันมีอยู่50คนในห้องนี้ I will say to myself ผมก็จะบอกกับตัวเอง me and my leaders ตัวผมและผู้นำ will fill up the room จะเอาคนมาให้เต็มห้อง until for life staff จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ have to buy more chairs ต้องไปซื้อเก้าอี้มาเพิ่ม and you know what happened แล้วรู้ไหมครับว่าเกิดอะไร in Singapore ในสิงคโปร์ we started with an office about this size เราก็เริ่มต้นด้วยออฟฟิศเล็กๆแบบนี้ครับ alright the for life staff have to buy more chairs เจ้าหน้าที่พนักงานโฟร์ไลฟ์ก็ไปซื้อเก้าอี้มาเพิ่ม and end up แล้วในที่สุด you can ask Key ลองไปถามคุณเก้ดูก็ได้ for life Singapore has shifted to a bigger office โฟร์ไลฟ์สิงคโปร์ต้องย้ายไปอยู่ออฟฟิศที่ใหญ่กว่าเดิม which can accommodate 300 people ที่ห้องประชุมสามารถรองรับผู้คนได้ but now there is a big problem again แต่ตอนนี้ก็มีปัญหาอีกแล้ว not enough chairs เก้าอี้ไม่พอ so what are you going to do as a leader today แล้วในฐานะผู้นำเนี่ยคุณจะทำอะไรครับ are you just going to make time just pass just like that คุณจะนั่งรอให้เวลามันผ่านไปเฉยๆงั้นแล้ว come as though you just have to come because for the sake of your upline or just for the sake of all life ที่ต้องมาประชุมก็เพราะว่าเกรงใจอัพไลน์ที่ต้องมาในนามของโฟร์ไลฟ์เนี่ยนะ or you as a leader หรือในฐานะผู้น gonna make the change ำคุณจะสร้างการเปลี่ยนแปลง see the change have to start from within you นะครับการเปลี่ยนแปลงมันจะต้องเริ่มต้นจากข้างในตัวคุณ do you agree with me เห็นด้วยไหมครับ do you agree with me เห็นด้วยใช่ไหมครับ you see we must be the change we must be that perfect leader เราจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องเป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบคนนั้น so what I'm going to give you today for my training สำหรับสิ่งที่ผมจะให้คุณในวันนี้สำหรับในการฝึก first I want to ask everybody's a distributor right ในห้องนี้ทุกคนเป็นผู้จำหน่ายหมดแล้วใช่ไหม there's ครั no บ new prospect coming here right ไม่มีผู้มุ่งหวังอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ you see this essence I'm going to share with you later สิ่งที่เราอยากจะแบ่งปันให้คุณฟังต่อไปนี้เนี่ย talking about building a solid foundation มันเป็นเรื่องของการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง because I'm going to talk about 3 parts เราจะพูดออกเป็น3ส่วนนะครับ of how you can build a big empire ว่าคุณจะสร้างอาณาจักรอันมหึมาได้อย่างไร when you talk about achieving qualified diamond who is already a qualified diamond in นะค here รับใครเป็น qualified QD แล้วบ้างในห้องนี้ยกมือขึ้นนะครับใครเป็น qualified diamond please give a round of applause to all these people I want to know who has achieved presidential diamond presidential diamond ยกมือด้วยครับ please give a round of applause to all these international diamonds international diamond ยกมือ wow we have when you talk about qualified diamond presidential diamond or even international diamonds เวลาพูดถึง QD PD หรือ ID it can be at your own effort นะครับผลลัพธ์ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับผลงานของคุณ it can be just your own effort and you can achieve all these 3 ranks แค่ทำงานที่คุณต้องทำคุณก็สามารถขึ้น no problem เหล่านี้ได้ไม่มีปัญหา but when you start to talk about a higher ranks gold or even platinums แต่เวลาเราพูดถึงตำแหน่งที่สูงขึ้นอย่าง gold หรือ platinum it can never be possible มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย if you move by your own ถ้าคุณขับเคลื่อนเพียงตัวคนเดียว because we are talking about teamwork เพ
เพราะคุณกำลังพูดถึงการทำงานเป็นทีม Why we are talking about leaders working together. คุณกำลังพูดถึงผู้นำที่ทำงานร่วมกัน If you have this dream of achieving gold or platinums, ถ้าคุณมีความฝันว่าจะถึงโกลหรือแพลตินัม and if you are still selfish in your attitude, นะครับถ้าคุณยังมีทัศนคติที่เห็นแก่ตัวอยู่ and now you can stop dreaming about that. ตอนนี้ก็เลิกฝันไปได้เลย But if you really want to achieve gold and platinums, แต่ถ้าคุณอยากจะไปถึงโกลถึงแพลตินัม change that attitude. เปลี่ยนทัศนคตินั้นซะ You need teamwork. นะครับทำงานเป็นทีม See, you can't build a great building on a weak foundation. You must have a solid foundation if you are going to have a strong superstructure. คุณไม่สามารถสร้างอาคารที่แข็งแกร่งยิ่งใหญ่ได้โดยที่รากฐานไม่แข็งแรง ถ้ารากฐานคุณแข็งแรง คุณจะมีอาคารที่สุดยอดครับ You see, the time spent on any big buildings, นะครับเวลาที่เราใช้ในการสร้างอาคารขนาดใหญ่ if you can see, 3/4 of the time 3/4 ของเวลาหรือประมาณ 75% ของเวลาทั้งหมดในการก่อสร้าง is actually spent ก็ใช้อยู่กับ on building the pillars, which is the groundwork, ก็คือการสร้างฐานราก the concrete. นะครับเทคอนกรีตสร้างฐานราก And then the quarter of the time, แล้วอีก 25% ของเวลาที่เหลือ then they will spend time on building the building itself. ก็จะใช้เวลาในการสร้างอาคารอย่างที่เราเห็นโผล่อยู่ข้างบน But most of the people, แต่คนส่วนใหญ่ they want fast results. ต้องการผลลัพธ์อย่างรวดเร็วทันที They want magic formula. ต้องการอะไรที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ That is why they are in for life 6 months and then you end up never see him again. นะครับนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมคนเข้ามาโฟร์ไลฟ์6 เดือนแล้วหลังจากนั้นก็หายหัวไป And you'll see them ending up doing money games. นะครับแล้วท้ายที่สุดพวกเขาก็ไปตกเป็นเหยื่อของธุรกิจมันนี่เกม The rule of nature. นะครับกฎของธรรมชาติมีอยู่ When you sow a seed, เมื่อคุณเห็นเก้าอี้ที่นั่ง let's say durian in Thailand, which is famous in durian, right? เห็นเมล็ดพันธุ์น่ะสมมติ Now เป็นทุเรียนนะ I want to ask you, how long do you take a seed of durian to actually produce the fruit? ผมถามคุณนะครับคุณคิดว่าเม็ดทุเรียนเนี่ยจะต้อง You need to learn เท่าไหร่กว่าที่จะเติบโตขึ้นมาให้ผลได้ You need to learn that. How long? How long do you need to take? ใช้เวลาเท่าไหร่ครับลอง Anybody, please. ลองเดาผ่านมา 5 years Between 5 ประมาณ to 7 years. 5 ถึง 7 ปี 5 to 7 years. 5 ถึง 7 ปี See, now when you plant the seeds, เวลาที่เราปลูกเมล็ดพันธุ์ลงไป nature says, ธรรมชาติก็จะบอกว่า can you produce the fruits within 6 months? ธรรมชาติจะถามว่าคุณจะสร้างให้มันออกดอกออกผลภายใน 6 เดือนได้ไหม Even if you put steroids on the seeds, แล้วก็ฉีดสเตียรอยด์ให้เม็ดด้วยกันครับ they can never produce all these durians. ไม่มีทางที่จะเม็ดทุเรียนจะออกเป็นต้นทุเรียนแล้วออกผลทุเรียน But nature says you need to wait 5 to 7 years. แต่ธรรมชาติบอกว่าคุณต้องรอ 5 ปีถึง 7 ปี But let me tell you what is a good thing about durian. แล้วจะบอกว่าอะไรมันดีครับตรงนี้ที่ต้องเกี่ยวกับทุเรียน Yes, you need to wait 5 to 7 years. แน่นอนครับต้องรอ 5 ปี 7 ปี But after 5 to 7 years, แต่หลังจาก 5 ปี 7 ปีผ่านไป you need not water the plants again. เราไม่จำเป็นต้องแม้กระทั่งรดน้ You don't need to put fertilizers. ำเราไม่จำเป็นแม้กระทั่งเอาปุ๋ยไปโรย But the durian tree will grow, แต่ต้นทุเรียนก็จะโต will produce a lot of fruits, แล้วก็จะออกลูกทุเรียน hundreds of years, เป็นร้อยปีจากนั้นไป generations after generations, อายุคนผ่านไปไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น and life after you แล้วแม้กระทั่งหลังจากเราตายไปแล้ว will get the fruits. แล้วลูกหลานเราก็ยังได้ลูก And that is for life. นั่นก็คือ for life Nobody clap. ไม่มีใครปรบมือเลย But the problem with a lot of people, แต่ปัญหาของคนจำนวนมากก็คือ when they sow 5 to 6 seeds, example, นะครับเวลาเขาเห็นตัวอย่างสัก 5-6 เม็ด after 3 to 6 months they don't see any results, นะครับ 3-4 เดือนผ่านไปเริ่มไม่เห็นผลลัพธ์ they quit. เลิก But I always believe, แต่ผมจะเชื่อเสมอว่า if I plant the seeds, ถ้าผมหว่านเม็ด some may die, บางเม็ดก็ตาย some may die halfway, บางเม็ดก็ตายไประหว่าง but there will be some แต่ก็จะมีบางเม็ด amongst hundreds of seeds ภายในหมู่เป็นร้อยๆเม็ดที่เราหว่านไป that will grow big ที่จะเติบโตใหญ่ and produce a lot of good fruits. แล้วก็ให้ผลออกดอกออกผลให้เราอย่างงดงาม And I know to become a platinum, แล้วการที่ผมจะขึ้นเป็นแพลตินัม I don't need thousands of people. ผมไม่จำเป็นต้องมีผู้คน I don't need hundreds of people. ผมไม่จำเป็นต้องมีผู้คนเป็นร้อยด้วยซ้ I just need 3 ำผมแค่ต้องการ3 คน seeds เม็ด3 เม็ด that has the same quality ที่มีคุณภาพเดียวกัน as me, คุณภาพเดียวกัน and I'll achieve all my dreams. นะครับ
ผลลัพธ์ความฝันของผมก็สำเร็จ But my question to you, brothers and sisters, แต่คำถามที่ผมจะถามกับคุณตรงนี้ are you willing to wait คุณพร้อมที่จะรอ for these 3 seeds เพื่อจะให้เม็ด3 เม็ดที่ว่าเนี่ย to grow? ให้มันเติบโต Some may take 3 years, บางเม็ดก็จะใช้3 ปี some may take 5 years, บางเม็ดก็จะใช้5 ปี some may take 10 years. บางเม็ดก็จะใช้10 ปี But if you ask me, แต่ถ้าคุณถามผม if I know the results after 10 years, I will produce these 3 platinum, these 3 good seeds. ถ้าผมอีก3 ปีผมรู้ว่าอีก3 เม็ดนี้มันจะทำให้ผมแพลตินัม I am willing to wait and put in all my effort for the next 20 or 30 years. ผมยินดีที่จะรอแล้วทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไปอีก10 ปี 20 ปีก็ยอม So how about you now? แล้วคุณล่ะครับ Are you willing to wait for that? คุณพร้อมที่จะรอไหม But wait, I mean like for the next 5 to 10 years, just wait, not sitting at home, นะครับแต่การรอนี่ไม่ใช่นั่งรออยู่ที่บ้าน watching TV or drinking beer นั่งดูทีวีเปิด or เกม eating popcorns นะฮะหาขนมกินไปเรื่อย or if youngsters playing games. นะครับ No. หรือถ้าคนยังเป็นสาวอยู่เล่นเกมไป You know, from the day I start รู้ไหมครับตั้งแต่วันที่ผมเริ่ม and ต้น today I'm a goal, ถึงวันที่ผมเป็นโกล until today I've not stopped sowing my seeds. ถึงตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมยังไม่เคยหยุด I've not stopped doing presentations. ผมยังไม่หยุดที่ออกไปนำเสนอ I've not stopped talking to strangers, ผมไม่หยุดที่จะพูดคุยกับคนแปลกหน้า telling these good opportunities เล่าให้เขาฟังถึงโอกาสที่ยอดเยี่ยมอันนี้ and telling them this bright hope แล้วก็ให้เขามองเห็นความหวังอันยิ่งใหญ่ that they can achieve this dream. ที่พวกเขาจะได้รับความ Until สำเร็ today, จ my brothers and sisters. จนถึงทุกวันนี้นะครับ So don't ever stop sowing the เพ seeds. ราะฉะนั้นอย่าหยุดหว่านเมล็ดพันธุ์ And when you talk about a strong superstructure, นะครับเวลาเราพูดถึงโครงสร้างที่แข็งแกร่ง there are 3 pillars of success. มันมีเสาหลักสู่ความสำเร็จอยู่3 เสา Number 1 is vision. เสาแรกคือวิสัยทัศน์ When you talk about visioning, there's 2 visioning. นะครับเวลาพูดถึงการสร้างวิสัยทัศน์เนี่ยมันมีอยู่2 เรื่อง Most people, they do not achieve what they want because they don't use mind sight, they use eyesight. นะครับคนส่วนใหญ่ไม่ไปถึงความฝันเพราะเขาไม่ใช้ใจมองแต่เขาใช้ตา But successful people, แต่คนที่ประสบความสำเร็จ they don't use eyesight เขาไม่ได้ใช้ตามอง because eyesight always lie to them. นะครับเพราะสายตาเนี่ยบางทีมันก็หลอก They use mind sight. เขาใช้ใจมอง Have you ever heard a quote about whatever a mind of a man can conceive and believe you can achieve? นะครับเคยได้ยินกล่าวที่ว่าสิ่งใดที่จิตมนุษย์คิดได้สิ่งนั้นมนุษย์ทำได้เคยได้ยินไหมครับ Talking about this office พูดถึงสำนักงานที่นี่ or this whole entire building. หรืออาคารทั้งหลังเหล่านี้ Did it begin from someone's eyesight? มันเริ่มต้นจากการที่คนมองเห็น No. ด้วยสายตาไหมเปล่าเลย It began from someone's mindset. มันเริ่มต้นจากการที่คนจิตใจเขามองเห็นนะครับ It began with something that you cannot see from your eyesight. นะครับมันเริ่มต้นจากบางสิ่งที่สายตามองไม่เห็น But that particular person can see from the mindset. แต่บุคคลนั้นสามารถมองเห็นด้วยหัวใจของเขา Dreams are intangible. นะครับความฝันเนี่ยมันจับต้องไม่ได้ You cannot see them, คุณมองไม่เห็นมันหรอกครับ but you can see through your mindset. แต่ถ้าใช้ใจมองคุณสามารถเห็นมัน So that means if you think and you can vision yourself becoming a platinum, แต่ถ้าคุณลองมองเข้าไปแล้วมองเห็นตัวเองขึ้นเป็น every single day you dream about that. ทุกวันเราฝันถึงมันแบบ I'm going to assure you that platinum will come to you. ผมกล้ายืนยันกับคุณเลยว่าคุณจะเป็นแพลตินัม You don't even have to chase the platinum. คุณไม่ต้องวิ่งไล่มันได้ซ้ำไป So we're talking about the first pillar is about visioning. เสาหลักแรกก็คือวิสัยทัศน์ And the second pillar, เสาที่2คือ then comes the building. แล้วก็คือการสร้างครับ See someone talking back about this building. นะครับกลับมาที่อาคารหลังนี้ Someone dream about having this whole building. นะครับมีคนฝันว่าจะสร้างอาคาร It's a dream, right? มันเป็นความฝันถูกไหมครับ After that dream, then the architecture engineer comes into place. หลังจากความฝันนั้นสถาปนิกวิศวกรก็เข้ามาสร้าง Right? ใช่ไหมครับ So this is the second phase. นี่ก็คือขั้นที่ The third phase, 2ขั้นที่3ครับ how to sustain your big superstructure. เราจะคงไว้ซึ่งโครงสร้างยิ่งใหญ่นั้นได้อย่างไร Climbing up Mount Everest is something that is achievable. นะครับการปีนขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์นั้นเป็นอะไรที่ทำได้ But staying there on top at Mount Everest แต่การที่จะยังมีชีวิตอยู่อาศัยอยู่บนยอดเขานั้นเนี่ย is something almost impossible. เป็นอะไรที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ But it is possible for some people. แต่มันเป็นไปได้สำหรับคนบางคน So we're going to talk about 3 phases: the visioning, building, and sustaining. เราจะพูดถึง3
ขั้นตอนนะครับวิสัยทัศน์การสร้างและการคงไว้ So the first part, let's talk about the vision, the dream. ขั้นแรกเราพูดถึงวิสัยทัศน์ก่อนความฝัน So why we are gathered here, brothers and sisters? แล้วทำไมล่ะครับเราถึงมาอยู่ในห้องนี้ Because you and me เพราะคุณกับผมเนี่ย and Tom, และทอมด้วยผมเอง we have a dream. เรามีความฝันถูกไหมครับ Whatever the dream may be. ไม่ว่าความฝันนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม Because when I ask you, when we started, who wants to become platinum, you already, you want to become a platinum. ว่าตอนเริ่มต้นถามว่าใครอยากเป็นแพลตินัมทุกคนยกมือหมดเลย But now, have you ever visioned yourself? แต่คุณเคยมองเห็นตัวเองไหม Have you ever closed your eyes and dream about คุณเคยหลับตาแล้วฝันถึงไหม the moment you become a platinum? ช่วงเวลาขณะนั้นที่คุณขึ้นเป็นแพลตินัม Have you ever? เคยฝันไหม Have you ever seen that? เคยหลับตาแล้วมองเห็นมันไหม 5 years down the road, อีก5 ปีจากนี้ไป 7 years down the road, 7 ปีจากนี้ไป how your life will be? ชีวิตเราจะเป็นยังไง What kind of car would you drive? จะขับรถแบบไหนดี What kind of house would you be staying in? นะครับเราจะเลือกอยู่ในบ้านแบบไหนดี But obviously not what kind of new wife you will have. แต่ผมไม่ได้คิดว่าภรรยาคนใหม่จะเป็นใคร So better dream carefully. ฝันให้ระวังหน่อยนะครับ So when I said about dreams can become reality when you put it in your mindset every single day. นะครับแล้วอย่างที่บอกนะครับความฝันเนี่ยมันทรงพลังมากถ้าเรานึกถึงมันทุกวัน And let me repeat, every single day. ขอย้ำอีกทีนะครับทุกวันไม่มีเว้น I talked about just now earlier, talking about I vision. ก่อนหน้านี้ผมพูดถึงว่าผมจินตนาการ Everywhere I go, ทุกที่ที่ผมไป there will be hundreds and even thousands of people. จะมีคนนับร้อยนับพันมาฟัง And I've never stopped dreaming about that. แล้วผมก็ไม่เคยหยุดฝันถึงมัน Because I know when there's more people, เพราะผมรู้ดีว่ายิ่งมีคนเยอะเท่าไหร่ there's more LP. มันก็จะมียอด LP เยอะขึ้นเท่านั้น When there's more LP, ยิ่งยอด LP เยอะขึ้นเท่าไหร่ not only me, ไม่เฉพาะเพียงตัวผม a lot of my people will achieve their ranks. นะครับคนในทีมผมก็จะก้าวขึ้นตำแหน่งด้วยเช่น So you get me now? ตอนนี้เข้าใจยังครับ You see, I always dream of something that probably people will not dream of. นะครับผมจะฝันถึงสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะฝันถึง It's about thinking out of the box. มันเป็นการคิดออกนอกกรอบ And my brother Fazli นะครับพี่ชายผมฟาสลี always say this verse. ก็มักจะใช้คำพูดนี้ If your dream doesn't scare you, ถ้าความฝันนี่มันไม่ทำคุณให้คุณกลัว if your dream doesn't scare you, ถ้าความฝันของคุณมันยังไม่ทำให้คุณกลัว it is not big enough. ความฝันนั้นยังใหญ่ไม่พอ You must be visioning and dreaming so big that it scares you, then that is your dream. คุณจะต้องฝันให้มันใหญ่ซะจนมันทำให้คุณกลัวนั่นแหละครับความฝันที่คู่ควรกับคุณ Now, when you talk about the first phase vision, what kind of vision would that be? เวลาเราพูดถึงขั้นแรกคือวิสัยทัศน์มันควรจะเป็นอย่างไร Can you actually vision yourself going up on stage คุณลองจินตนาการเห็นตัวเองสิว่าคุณขึ้นไปยืนอยู่บนเวที during a For Life convention? ในงาน For Life Convention There are more than 10,000 people underneath you. มีผู้คนหมื่นคนเป็นทีมงานของคุณ They call your name พวกเขาจะตะโกนเรียกร้องชื่อคุณ as the newest platinum, นะครับในฐานะแพลตินัมคนใหม่ and thousands of people are applauding you. ผู้คนนับพันปรบมือ Some even cry บางคนถึงกับหลั่งน้ำตา because of you. เพราะว่าคุณ All of them changed their lives ชีวิตพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงไป because of your leadership qualities. เพราะภาวะผู้นำของคุณ All of them achieve whatever they want. พวกเขาก็ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาใฝ่ฝัน And when the moment you stand up on that stage, แล้ววินาทีที่คุณขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีนั้น you know for sure คุณรู้อย่างแน่แท้แล้วว่า these people are applauding you คนเหล่านี้เนี่ยปรบมือให้คุณ because of the effort you built and helped them all these years. เพราะการที่คุณได้ลงไม้ลงมือช่วยเขาและช่วยสร้างองค์กรของเขาจนถึงทุกวัน And they are actually calling your name และพวกเขาก็กูร้องเรียกชื่อคุณ to say thank you เพื่อที่จะขอบคุณ from their hearts. จากหัวใจ Can you imagine that? ลองจินตนาการถึงมันสิ Can you imagine that? ลองนึกถึงมัน How life would be? ชีวิตจะเป็นยังไง And definitely you have achieved all your dreams. นะครับถึงตรงนั้นเนี่ยคุณได้รับ But I'm ความฝันทุกคนแล้ว But I'm talking about your organization. แต่เรากำลังพูดถึงองค์กรของคุณ Everybody's actually applauding you and working hand in hand together, ทุกคนปรบมือให้คุณทำงานร่วมไม้ร่วมมือกัน building a big empire. สร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ Whatever a mind of a man can conceive and believe it can achieve. นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่จิตใจของผู้คนสามารถคิดถึงมันได้แล้วเชื่อมันเราทำมันได้แน่ Nobody believed then that metals could fly.
นะครับไม่เคยมีใครในอดีตไม่เคยมีใครคิดเลยว่ามนุษย์เราจะบินได้ Nobody ever believed. ไม่มีใครเชื่อ But there were two brothers แต่มีพี่น้องอยู่2 คน by the name of Wright brothers ชื่อพี่น้องตระกูลไร because they believed that one day metals could fly. เขาเชื่อว่ามนุษย์จะบินได้ And today, และวันนี้ that metal had brought me to Thailand, นะครับไอ้โลหะก้อนนั้นก็ได้พาผมมาถึงที่นี่ which is aeroplane. ก็คือเครื่องบินนั่นเอง Am I right to say that? จริงไหมครับ Years and years back, หลายปีก่อนไปย้อนในอดีต nobody believed ไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่า that a human being ว่ามนุษย์เราเนี่ย can ever light up a bulb. นะครับจะไปสร้างแสงสว่าง Nobody ขึ้นในอากาศได้ไม่เคยมีใครเชื่อ But a boy แต่เด็กคนหนึ่ง who is the teacher told him that he was too stupid to go to school, นะครับคนที่ครูบอกไม่ซ้ำไปว่าปัญญานิ่งเกินกว่าที่จะไปเรียนหนังสือต่อไป who was illiterate, นะครับอ่านหนังสือก็ไม่ออก alright, illiterate, อ่านหนังสือไม่ออก by the name of Thomas Edison, ชื่อทอมัสเอดิสัน has failed more than 10,000 times, นะครับล้มเหลวกว่า 10,000 ครั้ง and now today he made people believe their eyesight. นะครับแล้วทุกวันนี้เขาก็ทำให้คนเชื่อในสิ่งที่ตามอง So what happened today? แล้วอะไรครับเกิดขึ้นเลย It started from his mindset, มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ and now to see from your eyesight. แล้ววันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราตาเรามองเห็นได้ You see how powerful the mindset is? ลองคิดดูสิครับว่าจิตใจมนุษย์นั้นจินตนาการมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน So if that someone can build a metal that can fly, that someone has built thousands of times, and today the world is lighted by his invention. ถ้ามันเป็นไปได้ที่คนทำให้โลหะบินได้ทำให้มีหลอดไฟอยู่บนโลกนี้ได้ทำให้คนทั้งโลกได้เห็นแสงสว่าง What is your platinum? แล้วแพลตินัมของคุณล่ะ It's nothing. เทียบไม่ได้ So that means you can achieve. เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ครับ Whatever mind of a man can conceive and believe, it can. ไม่ว่าจิตมนุษย์จะคิดถึงและเชื่ออะไรมันทำได้แน่ๆ And phase number 2. เฟสที่2ครับ First thing, begin with the end in mind, right? นะครับเริ่มต้นในการนึกถึงเป้าหมายไว้ในใจก่อน Once you have the dream, เมื่อเรามีความฝัน once you have the vision, เมื่อเรามีวิสัยทัศน์ now let's put it into action. คราวนี้เรามาลงมือทำกัน But I'm not going to tell you about the rapid rewards, the enrollment. นะครับผมจะไม่พูดถึงเรื่องการปิดสมัครและปิดรีวอร์ดทั้งสิ้น I'm talking about a general building an organization. ผมพูดถึงเรื่องของการสร้างองค์กร I'm just going to share a formula here. เดี๋ยวผมจะให้ดูสูตร How these successful people become very, very successful. คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาสำเร็จด้วยอะไร You must put all the essence into one place. คุณจะต้องเอาหัวใจทั้งหมดเข้ามารวมอยู่ในที่เดียวกัน In any leader, do you trust, do you believe me that actually a leader is being created because there are a lot of followers who trust them? นะครับคุณเชื่อไหมว่าเชื่ออย่างที่ผมจะกล่าวไปว่าผู้นำถูกสร้างขึ้นมาเพราะมีคนจำนวนมากที่พร้อมใจและเชื่อใจที่จะตามครับ When you talk about business, it's all about trust. เวลาคุณพูดถึงธุรกิจคุณพูดถึงความเชื่อใจ We're not talking here about transfer factor. เราไม่ได้พูดถึง transfer factor We are not talking about money. เราไม่ได้พูดถึงเงิน We're not talking about materials. เราไม่ได้พูดถึงวัตถุใด But here we are talking about trust. ๆเราพูดถึงความไว้เนื้อเชื่อใจ The moment you have people who trust you, เมื่อใดก็ตามที่มีผู้คนไว้เนื้อเชื่อใจคุณ I can tell you one thing. ผมบอกคุณได้อย่างหนึ่งเลยครับ This trust will bring you somewhere. นะครับความเชื่อมั่นนี้จะนำผลลัพธ์มาให้คุณ Now let's talk about how to build trust. แล้วเราจะสร้างความเชื่อมั่นนั้นได้อย่างไร The first part is intimacy. ขั้นแรกก็คือความใกล้ชิด Not as in boys and girl intimacy. ไม่ใช่ใกล้ชิดแบบหญิงชายใกล้ชิดกัน That means talking about building relations. มันพูดถึงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน You must regard every distributor. เราจะต้องปฏิบัติกับผู้คน Not just your people or your downline. ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่ในองค์กรของคุณ Everybody involved in the business แต่ทุกคนที่อยู่ในธุรกิจ as one family. เป็นครอบครัวเดียวกัน As one brothers and sisters. เป็นพี่น้องท้องเดียวกัน If you still have that self-interest in you, ถ้าคุณยังมีแต่ความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนอยู่ I'm just going to share to my people. ฉันจะไปแบ่งปันเฉพาะคนในทีมของฉัน This particular person is not my person, so I'm not going to share all the tips. คนนี้ไม่ได้อยู่ในทีมฉันเพราะฉะนั้นฉันจะไม่แบ่งปันเรื่องราวอะไร Then might as well I go back to Singapore. ถ้าอย่างนั้นผมกลับไปสิงคโปร์ซะเลยดีกว่า You get what I'm trying to say here? นะครับเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมครับ Because I'm here. I'm here. เพราะผมมาที่นี่
Is there anybody in my organization today? ในห้องนี้มีใครอยู่ในองค์กรผมไหมเนี่ย But should I give everything or should I just give นะครับ maybe 30%? ผมมาที่นี่ผมควรจะให้ทั้งหมดหรือกักเอาไว้เอาไปครึ่งเดียวพอ But trust me, I'm giving everything to you. แต่เชื่อใจผมได้ครับผมมาที่นี่ผมเล่นเต็มร้อย Yes, maybe on paper there's nothing to do when you are successful is nothing to do with me. ในกระดาษที่จะบันทึกไว้ถ้าคุณประสบความสำเร็จไม่มีอะไรเกี่ยวกับผมเลย But I know it will affect me. แต่ผมรู้ดีว่าความสำเร็จของคุณมันจะมีผลกระทบ At least down the road, อย่างน้อยในอนาคต when I die เมื่อผมตายไป and you become very successful, แล้วพวกคุณประสบความสำเร็จอย่าง I'll get your praise. นะครับผมก็จะได้รับเสียงอ้อนวอนสวดมนต์ให้พรของคุณ That's why I'm here. นะครับนั่นคือเหตุที่ผมไม่ So same thing about you. เช่นเดียวกันครับกับคุณเอง So talking about first intimacy and then competency. นะครับข้อแรกก็คือความใกล้ชิดสนิทสนมข้อที่สองก็คือความสามารถ Too many people ผู้คนจำนวนมากมาย are busy doing this competency. That means skills, presentation skills, the marketing plan. เสียเวลามากมายในการพัฒนาขีดความสามารถทักษะต่างๆ การนำเสนอ Knowing in depth about transfer โอ้โห factor. สามารถพูดถึง transfer factor จนลิงหลัก Too much. มากไป If you have a good competency, that means your presentation skill is good. ถ้าคุณมีขีดความสามารถนั่นหมายความว่าการนำเสนอคุณนั้นยอดสุดยอด But your intimacy, that means your relationship with your business partner is not good. แต่ความใกล้ชิดสนิทสนมหรือความสัมพันธ์ของคุณกับหุ้นส่วนธุรกิจของคุณไม่ดี It can never be balanced. มันไม่มีคัน You can never have trust within your people. คุณไม่เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจในกลุ่มคนของคุณได้ Remember I say when you talk about gold, you talk about platinum, you're talking about big organization, you need this three. You need trust. จำได้ไหมครับเวลาผมพูดถึงโกลพูดถึงแพลตินัมคุณสิ่งที่คุณต้องมีคือความไว้เนื้อเชื่อใจ I'm not shy to tell you what I did in the past. ผมไม่อายเลยที่จะบอกว่าผมเคยทำอะไรในอดีต I was so busy building my competency, ผมเสียเวลามากมายในการสร้างทักษะส่วนตัว my knowledge on the business, ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจ my training and motivation skills, ทักษะในการฝึกอบรมในการกระ my ตุ้น presentation skills, การนำเสนอของผมสุดยอด but I was so blunt with my leaders. แต่ผมค่อนข้างจะขวานผ่าซากกับผู้นำของผม If they don't perform, they don't meet me. ถ้าพวกเขาไม่มีผลลัพธ์ไม่ได้เจอ If they perform, now you were with me. ถ้าพวกเขามีผลลัพธ์นั่นแหละจะได้เจอผม But you know what happened for my first 3 years? แล้วรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วง3 ปีแรก Most of my leaders were gone. นะครับผู้นำส่วนใหญ่ของผมหายไปหมด Even though they are making more than $10,000 per month. นะครับถึงแม้ว่าผมจะมีรายได้กว่าเดือนละ10,000 So we're not talking about money here. นะครับเราไม่ได้พูดถึงเงินนะครับตรงนี้ We're not talking about ranks here. เราไม่ได้พูดถึงตำแหน่งด้วยซ้ We're talking about if they trust you, ำเรากำลังพูดถึงว่าถ้าเขาไว้ they will follow you. เขาจะเดินตาม So that means these two things have to be balanced. เพราะฉะนั้นเราพูดถึงว่าความใกล้ชิดกับความสามารถมันจะต้องสมดุล If now in here you are weak in your competency, that means your skill level. นะครับถ้าในตรงนี้เนี่ยทักษะของเราบางอย่างมันยังอ่อนอยู่ Alright? So, and you are good with relationship. แต่เราความสัมพันธ์กับทีมของเราไม่ดี So that is why you are still here. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมคุณยังอยู่ที่นี่ So now you have to concentrate on your competency. ตอนนี้เราก็ต้องใส่ใจกับเรื่องขีดความสามารถเรื่องทักษะ Now let me give you the formula. เดี๋ยวจะให้สูตร If let's say สมมติว่า between 1 to 10, ในสเกล1 ถึง 10เนี่ย every single subject is between 1 to 10 points. นะครับทุกๆวิชาในก็ประมาณคะแนนเต็ม 10 Let's say I'm talking about you, man. สมมติว่าพูดถึงคุณนะครับ Your intimacy level, that means between you and your business associates, คะแนนความใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณและหุ้นส่วนธุรกิจคุณคนที่ทำ is between, example, 6. อยู่ที่6 จาก 10 เต็ม 10 And then your competency, และความสามารถทักษะในการทำธุรกิจ no, probably, I'm just giving example, you can't do presentation, you can't do home meetings, you can't do trainings. Example, it is, let's say, 1. ยกตัวอย่างว่าคุณทำพรีเซนต์ก็ไม่ได้จัดโฮมมิทติ้งก็ไม่ได้สมมติคะแนนแค่1 จาก That means it is 7, right? 10รวมกันก็ได้7ถูกไหมครับ And then your self-interest, แล้วสิ่งที่คุณเห็นกับประโยชน์ส่วนตนเนี่ย I'm talking about your dream, พูดถึงความฝันของเรา what you want. สิ่งที่เราต้องการ Let's say it's 10, สมมติว่ามัน and it can be seen by everyone. 10แล้วทุกคนก็เห็นเลยว่านี่คือสิ่งที่เราใฝ่ฝัน When 7 you take divided by 10, เมื่อเอา7หารด้วย10 it is 0.7. เราก็ได้ 0.7 This is not good. นี่ไม่พอครับ It must be above 1. มันจะต้องเป็นอะไรที่รวมกันแล้วได้มากกว่า1 And you know yourself. คุณเองก็รู้ดิ Now, example, she worked hard.
She say, I'm going to work, I'm going to practice my marketing plan, my presentation with my upline, everybody. สมมติว่าเธอขยันและพัฒนาตัวเองเรื่องแผนการตลาดเรื่องอะไรต่างๆเข้าใจ Now she has increased. ตอนนี้เธอได้เพิ่มทักษะ Her competency is 7. ขีดความสามารถต่างๆขึ้นมาเป็น7ละ And here it's 7. แล้วตรงนี้คะแนนความสัมพันธ์ก็ขึ้นมาเป็น7 which is 14. ก็ขึ้นมาเป็น14 I'm talking about 1 point. ตอนนี้ก็พูดถึงคำตอบ So it's above 1. เพราะทีนี้มันสูงกว่า1แล้วใช่ไหมครับ Then you will have a trust where this organization will trust you. แล้วคุณก็จะมีความไว้วางใจในองค์กรคุณว่าองค์กรคุณไว้ใจคุณ You know what I do? รู้ไหมครับว่าผมทำอะไร Once I know my weakness เมื่อ is, ผมรู้ว่าจุดอ่อนผมอยู่ตรงไหน I concentrate 80% here ผมจะใช้ความใส่ใจอยู่ตรงนั้น 20% to 80% here. อีก 20% ไปตรงที่ผมแข็งอยู่แล้ว Not even here. นะครับไม่ใส่ใจอะไรกับประโยชน์ส่วนตน Maybe at my level. นะครับอาจจะเฉพาะในระดับผม If you ask me today what car do I want, ถ้าคุณถามผมตอนนี้ผมอยากได้รถอะไร I've had enough of cars. ผมบอกผมมีรถมาเยอะพอแล้ว If you ask me where do I want to travel, ถ้าคุณถามผมว่าอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปไหน I've traveled over 40 countries with Paul. นะครับอยู่กับ Full Life เดินทางไปแล้ว40 กว่าประเทศ If you ask me what kind of palace, I'm not talking about house, palace would I buy in? ถ้าคุณถามผมว่าอยากจะซื้อราชวังแบบไหนอยู่ Not at the moment. ตรงนี้ยังไม่อยากได้ But honestly, แต่ถ้าให้ว่ากันจริง my vision and my mission that move me every single day, ๆนะครับวิสัยทัศน์และสิ่งที่มันขับเคลื่อนผมอยู่ทุกวัน my dream every single day, ความฝันทุกวันนี้ของผม every beat of my heart, ทุกครั้งที่หัวใจผมเต้น that I want to see and I want to help as many people achieve what they want to achieve. คือสิ่งที่ผมอยากจะได้มองเห็นผมได้ช่วยให้ผู้คนได้สิ่งที่เขาฝัน Especially in For Life. โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน For Life Because I know. เพราะผมรู้ว่า If this is you, ถ้านี่คือตัวคุณ a good person คนที่ดี will draw a circle within himself. จะเขียนวงกลมล้อมตัวเองไว้ A good person will draw a circle within himself. นะครับจะเขียนวงกลมล้อมตัวเองไว้ A better person คนที่ดีกว่านั้น will draw a circle within himself, family and friends. จะขีดวงกลมล้อมรอบตัวเขาเพื่อนฝูงเขาและครอบครัว But a great person แต่คนที่ยิ่งใหญ่ will attach จะผูกพัน himself ตัวเขาเอง within the universe. กับจักรวาล So I make my self-interest or my dream bigger than myself. เพราะฉะนั้นผมทำในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ส่วนตนให้มันใหญ่กว่าตนของผม So that I will not have a reason to stop doing For Life. ผมจะได้ไม่มีเหตุผลที่จะทำให้ผมต้องบอกตัวเองว่าจะหยุดทำ For Life There is a verse in my religion มันมีคำกล่าวในพระคัมภีร์ครับ and my God says that แล้วพระเจ้าของผมบอกว่า help as many people achieve their dreams ช่วยให้ผู้คนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไปถึงฝันของเขา and I will help you. แล้วข้าจะช่วยท่าน I will grant you แล้วท่านจะประทาน every single dream that you want. ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าใฝ่ฝัน So I know now my God says that เพราะผมรู้ดีว่าพระเจ้าพูดเช่นนั้น I have to help as many people ผมก็เลยจำเป็นต้องช่วยผมก็เลยช่วย achieve their dreams ให้เขาได้บรรลุความฝัน in order to get what I want. เพื่อที่จะได้สิ่งที่ผมฝัน So I can forget about my dreams, just concentrate on your dreams. เพราะฉะนั้นผมลืมไปได้เลยเรื่องความฝันผมใส่ใจกับความฝัน Because I know after today, เพราะผมรู้ดีว่าหลังจากวันนี้ if all of you become gold and platinums, ถ้าพวกคุณทั้งหมดในห้องนี้เป็นโกลด์เป็นแพลตินัมกันหมด you don't have to pay me. คุณไม่ต้องจ่ายผมด้วยซ้ำไป My God will pay me. พระเจ้าจ่ายผมเอง See, I will never stop. นั้นผมไม่หยุดครับ So this is the formula about trust. นี่ก็ Now, คือสูตรของความไว้วางใจ let's talk about how do you build your intimacy, แล้วเรามาคุยกันเรื่องว่าเราจะสร้างความใกล้ชิดสนิทสนมกันยังไง building relationships. สร้างความสัมพันธ์ Number one, just few things. Be authentic. เป็นเนื้อแท้เป็นตัวตัวเอง That means you have to be yourself. นั่นก็คือเป็นตัวตัวเองนั่นแหละครับ What you are here must be what you are at home. เพราะคุณเป็นคนอย่างไรที่นี่คุณก็เป็นคนอย่างนั้นที่บ้าน If at home you are smiling, you are a happy person, bring that happiness here. ถ้าเวลาอยู่ที่บ้านยิ้มแย้มแจ่มใสเฮฮาก็พาเขาตัวคนนั้นมาด้วยเวลามาที่ For Life If at home you're a funny guy, you're a joker, just bring it here, be yourself. ถ้าเวลาอยู่ที่บ้านมีแต่เรื่องขบขันอารมณ์ขันเหลือหลายก็พาเขามา For Life ด้วย You know what is myself? คุณรู้ไหมครับว่าตัวผมเป็นยังไง
Everybody asks me, what is myself? คนถามว่าตัวตนแท้ๆจริงผมเป็นยังไง I like to disturb people. ผมชอบไปกวนคนอื่น I mean, make a joke, นะครับชอบไปแย่ crack a joke, นะครับเข้าไปแย่ and เข้าไป I don't like to wear this. ผมไม่ค่อยชอบผูกท้ายอะไรเท่าไหร่ I like to wear shorts ชอบใส่เกง everywhere I go. That's me. ไม่ว่าไปไหนก็ใส่เกงขาสั้น And whenever, sometimes when I go to, not all events, obviously, but some events, you know, I will just wear myself, be myself. นะครับในบางกิจกรรมของโฟร์ไลฟ์เวลาผมไปเนี่ยผมก็แต่งตัวตาม Because let me tell you the secret. If you are yourself, ครับเดี๋ยวผมเราในไลฟ์ถ้าคุณเป็นตัวคุณเอง people will be very comfortable with you. ผู้คนก็จะอยู่กับคุณอย่างไม่ต้องมา When they are comfortable with you, เมื่อพวกคุณอยู่กับคุณอย่างผ่อนคลาย they will do the business with you. เขาก็อยากจะทำธุรกิจกับคุณจริงไหม Yeah, there are some occasions that we need to be formal. ในบางกรณีเราก็อาจจะต้องเป็นทางการกันบ้าง But do you know how I speak to my leaders or even qualified diamond? คุณรู้ไหมว่าผมคุยกับผู้นำของผมยังไงหรือว่าไม่ได้คิวดี During convention and so on, everybody will look at me as a gold. นะครับในงานคอนเวนชั่นทุกคนก็มองผมว่าเป็นโกล But you know how I am in person? แล้วรู้ไหมว่าตัวจริงผมเป็นยังไง I will sometimes slip together. I mean, like, you know, when we do road shows, เวลาเราออกเดินทางไป I follow my leaders. ผมก็ตามผู้นำผมไป I don't have to follow me. ผมไม่ต้องตามตัวเอง If they can afford only 1-star hotel, ถ้าเขาสามารถมีปัญญาจ่าย I'll bring myself down to follow them. ผมก็อยู่โรงแรมที่ลีดกับเขานั่นแหละ It's okay. แค่นั้นสบายแล้ว I won't die. ไม่ตายหรอก I'm being myself. ผมเป็นตัวเองครับ So this is how one few tips that you can build your relationship นะครับนั่นก็เป็นคำแนะนำในการสร้างความสัมพันธ์ and be invested in their success. นะครับลงทุนใส่ใจในความสำเร็จของพวกเขา Be invested in their success. นะครับใส่ใจในความ I mean, I just gave you the example just now. เพิ่งจะให้ตัวอย่างไปกับคุณเมื่อสักครู่นี้ I gave you one more example. เดี๋ยวจะให้ตัวอย่าง How many times บ่อยครั้งแค่ไหนครับ have you actually congratulated your QD or even your leader who have, you know, signed up one enrollment? Have you ever, you know, how many times have you said, congratulations, congratulations, you have signed up one leader? Even it's a small achievement. บ่อยครั้งแค่ไหนที่คุณแสดงความยินดีกับคนของคุณเวลาเขาขึ้นตำแหน่ง QD หรือแม้กระทั่งลีดเดอร์คนใหม่ที่ปิดสมัครได้สักคนเนี่ยบ่อยครั้งแค่ไหนที่คุณแสดง Maybe you can say it's funny, you know, คุณอาจจะบอกแหมมันน่าขำนะ but you know how much it will affect that particular person? แต่คุณรู้ไหมว่ามันจะมีผลกระทบต่อตัวเขาแค่ไหน I have someone ผมมีใครบางคน under my organization ที่อยู่ในองค์กร who has never for the past 6 years ที่ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา not even achieving QD, ไม่เคยขึ้นตำแหน่ง QD ด้วยซ้ but he has never stopped purchasing and, you know, enrolling 1 or 2 people. ำแต่เขาไม่เคยหยุดที่จะซื้อสินค้าแล้วก็เชิญผู้คนมาทีละคน2 คน He stayed with my team, stayed with For Life เขาอยู่กับ For Life because he like and he trust. เพราะว่าเขาชอบและเขาไว้ Because I know no matter what, sometimes some people will achieve that amount of success. We have to know that. เพราะผมรู้ดีว่าบางคนก็จะไปถึงจุดแค่เพียงจุดหนึ่งที่เขาจะประสบ Because not everybody will achieve platinums. ไม่ใช่ว่าทุกคนจะขึ้นไปถึงแพลตินัมได้ But these are the few people, you know, sometimes a few things that you can do แต่นี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณจะทำ to make them stay in the business. ที่ให้พวกเขายังคงอยู่ในธุรกิจ If you have a good presentation skills, ถ้าคุณมีคิดความสามารถในการนำ you can enroll 1,000 people this month. คุณสามารถเอนโรคนมาเป็นพันคน But if you don't have a formula to retain them, แต่ถ้าคุณไม่มีสูตรที่จะรักษาพวกเขาไว้ you can never be successful. ไม่มีทางที่คุณจะประสบความสำเร็จ You get what I'm trying to say now? นะครับเข้าใจที่ผมพูดแล้วใช่ไหมครับ So be invested in their success. ใส่ใจกับความสำเร็จ Another example, always ask, what can I do to help you? นะครับตัวอย่างอีกอันหนึงก็ถามเขาว่ามีอะไรที่ผมจะช่วยคุณได้ It's not asking when you want to become gold. ไม่ใช่ถามเขาว่าเมื่อไหร่มึงจะขึ้นโกลสักที Most leaders will do that. นะครับผู้นำส่วนใหญ่จะทำแบบนั้น Why not? From today, you change your words. ไม่ทำไมไม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลองเปลี่ยนสิครับ Ask your leaders, ถามผู้นำของคุณสิครับ Mr. Joe, คุณโจครับ what can I do to help you achieve goal? มีอะไรบ้างที่ผมจะช่วยคุณให้คุณถึงเป้าหมายได้บ้าง What can I do to help you achieve goal? มีอะไรบ้างที่ผมจะช่วยคุณ And by saying, make sure you do it. แล้วก็แน่นอนนะครับคุณก็ต้องทำ Not just by saying. How do you build relationship again in the business? คุณจะสร้างความสัมพันธ์กันยังไงครับในธุรกิจ What I mean by don't keep score, นะครับที่ผมหมายความว่าอย่ามานับเม็ดรับเล็กคิดเล็กคิดน้อยกัน don't be too calculative. นะครับอย่ามานั่งกันว่าใครทำอะไรให้ใครแล้วต้อง Example, I'm telling Joe, ตัวอย่างเช่นผมบอกโจ yesterday I, you know, buy you lunch doing prospecting, and today it's your turn. เมื่อวานเราไปหาผู้มุ่งหวังที่ผมเลี้ยงข้าววันนี้ตามคุณเลี้ยงผมแล้ว
You cannot be too calculative. จะมานั่งคิดเล็กคิดน้อยอย่างนี้เกิน Our example. หรือตัวอย่างเช่น Oh, I'm doing presentation every week. It's your turn. นะครับอย่างเช่นผมเราออกไปผมเป็นคนขึ้นนำเสนอทุกอาทิตย์เลยคราวนี้ตาคุณบ้างละ You cannot keep score. อย่ามานั่งนับกันไม่ได้ว่าใคร If you want to be successful and build a good relationship. ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี If there's nobody who's volunteer, just do it. ถ้าไม่มีใครอาสาขึ้นมาก็ทำ It's okay. ไม่เป็นไรหรอก God knows it. นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนรู้หมด Men don't have to know it. นะครับคนค่อนข้าง But a lot of people want, how to say, name. แต่คนบางคนเนี่ย They do one thing, one special thing. They want everybody to know that they are นะครับ doing it. ลุกขึ้นไปทำอะไรพิเศษสักอย่างอยากให้ทั้งโลกรู้หมด But to be a great leader, you have to do that. แต่การจะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยคุณทำแบบนั้นไม่ได้ If your right hand is giving, นะครับถ้ามือขวากำลังให้ the left hand doesn't have to know. มือซ้ายไม่จำเป็นต้องรู้ You understand? เข้าใจนะครับ And one rule is the more you give, the more you get. แล้วเขาก็กล่าวกันว่ายิ่งให้มันก็ยิ่งได้ And what I mean by the more you give, the more you get, not just by money. แต่ที่ผมพูดถึงว่ายิ่งให้ยิ่งได้ไม่ใช่เฉพาะเงิน And even แม้กระทั่ง if someone is coming out and sharing their success stories, เมื่อมีใครสักคนออกมาแบ่งปันเรื่องราวความสำเร็จของเขา if that particular person is not your downline, แม้กระทั่งคนนั้นจะไม่ใช่ดาวไลน์ probably you are clapping only about 50%. อาจจะปรบมือแค่เบา And if that particular person is your success, which is your downline, ๆแต่ถ้าคนคนนั้นเป็นคนในทีมคุณ then you will give 110%. โอ้ปรบมือเป็น200 เท่าเลย200% Am I right to say that? จริงไหมบางทีเราทำแบบนั้น We have to change that. เราต้องเปลี่ยน The more you give, the more you get. ยิ่งให้ยิ่งได้ Just remember, if they walk and you give 110%, จำไว้ว่าถ้าพวกเขาเดินขึ้นไปแล้วเราปรบมือให้เต็ม you know what happens when it's your turn? คุณรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นเวลาถึงคราว You know what happens when you go out as a platinum? รู้ไหมเวลาคุณขึ้นไปในฐานะแพลทินัมจะเกิดอะไรขึ้น I'm going to share a bit, and I hope that this is not one example that to show I'm arrogant. นะครับเดี๋ยวจะเล่าเรื่องบางเรื่องให้ฟังแต่ไม่อยากที่จะให้มันดูเหมือนว่าผมกำลังจะยักโสโอหังอะไร Unexpectedly, นะครับโดยที่ผมไม่คาด last year, นะครับปีที่แล้ว when I achieved gold ตอนที่ผมได้ตำแหน่งโกล in the Malaysia-Singapore Convention, ที่มาเลเซียสิงคโปร์คอนเวนชั่น some leaders were there. ผู้นำบางคนที่นี่อยู่ที่นั่น The manager was there, Mr. Key was there. คุณเก้ก็อยู่ที่นั่น No, the moment that they called my name to go up, ทันทีที่เขากล่าวชื่อผมให้ผมขึ้นไปบนเวที do you know hundreds of people รู้ไหมครับคนเป็นร้อย followed me from the back of the convention hall นะครับตามผมจากหลังห้อง up until the stage, ไปจนถึงหน้าเวที and they carried me up. แล้วก็แบกผมขึ้นบ่า And that was something unexpected. เป็นอะไรที่ผมไม่ได้คาดฝันมาก่อน I'm just trying to tell you something here. ผมกำลังจะบอกกล่าวอะไรบาง Your journey every single day with For Life, การเดินทางทุกวันของคุณกับโฟไลฟ์ if all these people, whoever they are, ถ้าคนเหล่านี้ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม is blessing you, ให้พรคุณ and they love and like you, รักคุณชอบคุณ it's going to make your journey much more easier. Trust me. มันจะทำให้การเดินทางของคุณง่ายขึ้นเยอะเลยครับเชื่อผม And then listen with your ears and your mind wide open. นะครับรับฟังด้วยหูที่เปิดกว้างและใจที่เปิดกว้าง A lot of people, ผู้คนจำนวนมากเลย they want to achieve something. เขาอยากจะได้อะไรบางอย่าง How they work with their downlines, their people, วิธีการที่เขาทำงานกับคนใน it's always on their self-interest. นะครับมันมักจะเอียงไปทางผลประโยชน์ของเขา But right now we have to change. แต่ตอนนี้เราต้องเปลี่ยน Listen to them first. ฟังเขาก่อนครับ That's why God created 2 ears and 1 mouth. นะครับนั่นก็คือเหตุผลทำไมพระเจ้าสร้างให้เรา For you to listen more than you can talk. เพื่อเราจะได้ฟังมากกว่าที่เราพูด So if you listen, ถ้าคุณฟัง seek first to understand, then to be understood. นะครับฟังเขาให้เข้าใจก่อนที่จะให้หวังให้เขาเข้าใจคุณ You need to feel your people first. คุณจะต้องสัมผัสความรู้สึกของคนของคุณก่อน Then you can move them. คุณถึงจะขับเคลื่อนเข้าไปข้างหน้าได้ But most people, most leaders, แต่ผู้นำส่วนใหญ่ they just want their people to listen to them. ไม่อยากจะให้คนของเขาฟังเขาเท่านั้นเอง But in order for them to listen to you, you need to listen to them first. แต่การที่คุณจะให้เขาฟังคุณเนี่ยคุณจะต้องฟังเขาก่อน Find out their strength. มองหาความแข็งแกร่งของเขา What is their problems? ปัญหาเขาคืออะไร But the moment you identify what is their weakness and their strength, แต่ทันทีที่คุณระบุเจอว่าอะไรคือจุดอ่อนจุดแข็ you ง can move this whole battalion. นะครับคุณสามารถเคลื่อนทั้งกองพันนี้ไปได้ It's like going to war. เหมือนออกสงครามนะครับ
Some are lieutenants, some are generals, some are captains. บางคนก็เป็นจ่าบางคนก็เป็นนายร้อยบางคนเป็นพลนายพัน And you talk to a general, talk like a general. แล้วคุยกับนายพลก็ต้องคุยอย่างนายพล When you talk to a normal soldier, เวลาเราคุยกับทหารเดินเท้า talk like a normal soldier. ก็คุยกับทหาร But you แต่คุณ are the main general ก็คือนายพลผู้คุม to move this entire battalion. ที่จะเคลื่อนกองพันนี้ออกไป It's not going to fight for war, no. มันไม่ได้ออกไปทำสงครามหรอกครับ But all of us are fighting for our freedom. แต่เรากำลังต่อสู้เพื่ออิสรภาพ But we need to move like a battalion. แต่เราจำเป็นต้องขับเคลื่อนออกไปเหมือนเค You ลื่อน see, กอง Thailand, you have good history of all those warriors. นะครับประเทศไทยเนี่ยเรามีประวัติศาสตร์ของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ So where has it gone? และหายไปไหนหมด Use that. ใช้ตรงนั้นครับ Your ancestors. ใช้วิญญาณของวิญ You ญาณ have ของเรา you have great histories. เรามีประวัติศาสตร์ที่ You know how many warriors are born from Thailand? นะครับรู้ไหมครับนักรบผู้ยิ่งใหญ่เกิดจากคนดินนี้เยอะแค่ไหน And even in Malaysia and Singapore, we know who your warriors is. ในมาเลเซียสิงคโปร์นี่เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับวีรบุรุษของคุณได้ซ้ำ So where are those warriors? แล้ววีรบุรุษเหล่านั้นไปไหนหมดครับ Thailand, you need to show to the US, you need to show to other states, เราจะต้องให้ประเทศอื่นให้อเมริกามองเห็น you are the warrior. ว่าเรานี่แหละคือนักรบตัว So I hope 2015, ผมก็หวังว่าในปี 2015 all of you will be the warrior. พวกท่านจะลุกขึ้นมาเป็นสุดยอดนักรบ Again, how to build relationship? You share your information. การสร้างความสัมพันธ์อีกอย่างก็คือการปันข้อมูล Don't keep it to yourself. อย่าเก็บนำเอาไว้ที่ตัวเอง Remember, the more you give, the more you get. จำไว้นะครับยิ่งให้ยิ่งได้ Let them repeat. The more you give, the more you get in Thai. พูดซ้ำนี่ครับยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ One more time. อีกครั้ง ยิ่ ค ง รับ ให้ยิ่งได้ One more time. ยิ่งให้ยิ่งได้ You tell the person beside you. บอกคนข้างๆเลย ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ So sometimes, maybe this lady has a particular strategy. บางทีท่านนี้อาจจะมีกลยุทธ์ที่แตกต่าง A good strategy to recruit. กลยุทธ์ในการที่จะปิดสมัคร But because Joe is not her downline or her group, แต่คุณโจอาจจะไม่คนในกลุ่ม I don't want to share to you. ไม่แบ่งปันไม่ You can't have that attitude if you want to grow big. มีทัศนคติแบบนี้ไม่ได้ถ้าเราจะเติบโต I might as well share this to my own people, not you. เอาเรื่องนี้ไปแบ่งปันให้คนเรารู้เองดีกว่า Am I right to say that? จริงไหมครับผมพูดแบบ But my philosophy, how I live, แต่ปรัชญาของผมวิธีการใช้ชีวิตของผมเนี่ย the more you give, the more you get. ยิ่งให้ยิ่งได้ 1, 2, 3. 1 2 ยิ่ง 3 ให้ยิ่งได้ Very good. Now, be human. นะครับทำตัวให้เป็นมนุษย์ You see, everybody is not working for anybody here. ไม่มีใครทำงานเป็นลูกจ้างใครในห้องนี้ถูกไหมครับ I'm not working with Kiki, is not working for me. ผมไม่ได้ทำงานให้คุณเก้คุณเก้ไม่ได้ทำงานให้ผม I'm not working with Tom, Tom not is working for me. คุณเนสรูไม่ได้ทำงานให้ผม But all of us is the boss. แต่พวกเราเองเป็นนายตัวเอง All of us is the CEO. นะพวกเราเป็น CEO กันทุกคน We are working for each other's dream. เราทำงานเพื่อความฝันของกันและกัน So we need to be human. เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความเป็น You don't go tell your downline, you do this and this and this and this like that. นะครับไม่มีประโยชน์ที่คุณจะไปบอกให้ดาวไลน์ทำนู่นทำนี่ทำนั่นแบบนั้น Because they don't take salary from you. เพราะพวกเขาไม่ได้รับเงินเดือนจากคุณ So it's a total different ball game here. มันเป็นเกมที่มีกฎแตกต่าง How does a business partner treat a business partner? หุ้นส่วนธุรกิจเนี่ยเขาปฏิบัติต่อกันอย่างไร Be it what rank they are. ไม่ว่าจะตำแหน่งอะไร Let's put the rank aside. เอาตำแหน่งทิ้งไป Let's be human. เราเป็นมนุษย์ See what they need, you give what they need. นะครับดูว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราก็ให้ในสิ่งที่เขาต้องการ You will have a good relationship. เราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม Speak with courage. นะครับพูดด้วยความกล้า If that somebody is doing a wrong thing, ถ้ามีใครสักคนทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร let's say this lady is stealing someone's downline. สมมุติว่าคุณสุภาพสตรีท่านนี้ไปฉกดาวไลน์ Just an example, man. ยกตัวอย่าง Example. นะครับเป็นอย่าง As a leader, ในฐานะผู้น you need to tell them with courage. ำเราจะต้องมีความกล้าที่จะบอกเขา You need to tell them because most people, especially in our Southeast Asia region, นะครับเพราะคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะในภูมิภาคนี้ they will not talk in front, เขาจะไม่พูดกันต่อหน้าหรอกครับ but indeed they will talk from the back. ก็จะไปกระซุบซิบกันรับ You see, that is not how the leader works. นั่นมันไม่ใช่วิธีของผู้นำ I mean, you have to be tactful. เราจะต้องมีแบบ Choose your words wisely. มารยาทนะครับใช้ Tell them that they are doing the wrong thing. บอกเขาว่าให้ทำสิ่งนี้มันไม่เหมาะ
But you have to speak with courage. จะต้องพูดด้วยความกล้าหาญ Not blunt, but courage. ไม่ใช่ขวานผ่าซากครับแต่ต้องกล้า But you don't have to tell in front of everybody. แต่ก็ไม่ต้องไปยืนบอกต่อหน้าทุกคนทั่วไป Let's say, Mr. Joe, สมมติคุณโจนะ do you have time? มีเวลาไหม Can I speak to you for a moment? ขอคุยด้วยสัก2-3 คำ Then you tell them. แล้วก็ไปบอกเขาครับ You see, we have to treat every movement professionally. เราจะต้องทำทุกอย่างอย่างมืออาชีพ But remember, you have to speak with courage. แต่อย่าลืมนะครับต้องพูดด้วยความกล้า Right means right. สิ่งที่ถูกคือถูก Wrong means wrong. ผิดคือผิด Don't you think or you said that the wrong will be right. No. อย่าไปทำให้เรื่องผิดมันเป็นเรื่องถูก Black means black, white means white. ขาวกับดำต้องให้ชัดเจน And the last part of building relationship is appreciate others. สุดท้ายก็คือเห็นคุณค่า Like how I say, even though if they enroll one person, appreciate what they have done. เห็นคุณค่าของผู้อื่นถึงแม้เขาจะปิดสมัครได้แค่คนเดียวเห็นคุณค่าและชื่นชมเขา You know. คุณรู้ไหมครับว่า Now I want to ask you. อยากจะถามคุณ Who likes praises? มีใครบ้างที่ชอบคำชื่นชมคำยอ What if แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ล่ะ today, วันนี้ ma'am, I'm going to praise you. แล้วผมจะชื่นชมคุณสักหน่อย Say your business suit บอกว่าชุดทำงาน and your hair ผม is so nice. เสื้อผ้าและผมสวยเหลือเกินเลย How does she feel? เธอจะรู้สึกยังไง How does she feel? คิดว่าเขาจะรู้สึกยังไง What if you say, ma'am, ถ้าคุณบอกว่า you know something wrong there, something wrong there, something wrong there. แต่งตัวอย่างนี้มันมีอะไรที่ How does she ไม่ feel? ลงตัวสักอย่างเขาจะรู้สึกไงครับ The moment if her feelings, นะครับทันทีที่คุณทำให้เขา she don't feel good, ถ้าเขารู้สึกไม่ดีเมื่อไรเนี่ย she won't be doing the business. เขาก็ไม่อยากจะทำธุรกิจ But if she feels happy every time coming to the office, แต่ถ้าทุกครั้งที่มาที่ออฟฟิศรู้สึกดีตลอด she'll bring in more people to come to the office. เขาก็อยากจะพาคนมาที่ออฟฟิศถูกไหมครับ Everybody is holding an invisible sign here, นะครับทุกคนถือป้ายที่มองไม่เห็นกันทั้ง a signboard here, มีป้ายถือป้าย but it's invisible. แต่ไม่มีใครมองเห็น You know what does it say? รู้ไหมมันเขียนว่าอะไร Make me feel important. ครับช่วยทำให้ท่านรู้สึกสำคัญหน่อย Are you important? คุณสำคัญไหมครับ So you need to make them important. คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกสำคัญ Even the smallest thing that they have done, appreciate them. แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาทำชื่นชมและให้ Example, ma'am, thank you so much. Just now, before the OPP or BOP or training, thank you because you arranged the chair. Thank you so much, even for the slightest effort. แม้กระทั่งการไปขอบคุณใครบางคนที่ก่อนเมื่อกี้ก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยมาช่วยจัดเก้าอี้ขอบคุณแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อย So when you appreciate and work as a team, then your team will grow. ๆเวลาคุณเห็นคุณค่าและทำงานเป็นทีมมันก็จะโต What happens when your team grow? แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อทีมเราเติบโต You grow. เราก็เติบโต What happens when you grow and the team grow? แล้วเวลาอะไรที่ทีมเราก็โต For life will grow. โฟร์ไลฟ์ก็โตถูกไหม What happens when for life grow? แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโฟร์ไลฟ์โต Human grow. มนุษย์ทั้งหลายก็เติบโต Because ไปพร้อม you know many more people are getting more healthier. นะครับรู้ไหมครับว่าคนมันมีสุขภาพ Many more people are transforming their life. คนอีกมากมายจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาอย่างสิ้นเชิ And ง many more people day by day is achieving their dreams. นะครับแล้วผู้คนมากขึ้นทุกวันไปถึงความฝันที่เขา You ตั้ง see how it affects? เห็นไหมครับว่ามีผลกระทบยังไง So you must always remember that. อย่าลืมตรงนี้ครับ Where's my, oh here. Building relationship. Second part. The last part is stay connected. ส่วนที่สองก็คือว่าอย่าขาดการติดต่อกัน Maybe Bangkok to Chiang Mai is quite far. บางทีเชียงใหม่กับกรุงเทพเนี่ยมันห่างไกลกันหน่อย No, for example, a leader ตัวอย่างเช่นผู้นำเนี่ย from Bangkok to come here every day is going to be impossible. ผู้นำจากกรุงเทพจะขึ้นมาที่นี่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ But make use of the technology today แต่ใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่สิค to รับ stay connected with your leaders. ที่จะให้เราไม่ขาดการติดต่อ I'm not asking you to call every single one of your downline. นะครับไม่ได้ขอร้องให้คุณโทรหาดาวไลน์ทุกคนหรอก The generals, your main leaders. นะครับโทรหาผู้นำหลักๆของคุณ And they will stay connected with the medium leaders, middle leaders. แล้วเขาก็จะคงการติดต่อกับคน And these middle leaders will stay connected with the low ranking แล้ว leaders. ผู้นำระดับต่อๆไปก็จะติดต่อกับทีมงาน But you have to start first. แต่คุณจะต้องเริ่มต้นก่อน Stay connected as in we have WhatsApp now. ตอนนี้เราก็มีเครื่องมือหลายอย่างมี We WhatsApp have Facebook Line now. Facebook We have free video calls. นะครับมีฟรีวิดีโอคอล You don't have to you pay a single cent or go to public phone to call your downline. Now the technology is not like that. ไม่ต้องเสียเงินด้วยซ้ำไปเทคโนโลยีมันเปิดโอกาสให้เราติดต่อกันได้ฟรี See, correct?
จริงไหมครับ So that means you stay connected with video calls. Yesterday, what I did last night, นะครับสิ่งที่ผมทำเมื่อคืนเนี่ย I called 3 of my international diamonds ผมโทรหา ID ผม3 using video call from my hotel room นะครับใช้วิดีโอคอลจาก after the dinner last night. หลังจากทานอาหารเมื่อคืน And tonight, แล้วก็คืนนี้อีก I will call another 3. แล้วผมก็จะโทรหาอีก3 คน So I stay connected to know what happens. ผมมักจะไม่ขาดการติดต่อกับคนของผมเพื่อจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น And sometimes I will just talk about 5 to 10 minutes about the business. บางทีเราก็จะพูดคุยกันสัก5 นาที10 นาที And the rest 30 minutes, แล้วที่เหลือเนี่ย I will just joke around. ก็แค่คุยกันเล่น Just talk about something that they like to talk about. พูดในเรื่องที่เขาอยากจะพูดถึง Sometimes we talk about girls. บางทีเราก็พูดถึงเรื่องสาว Because I'm a man. ๆเพราะผมเป็นผู้ชายครับ Just joking. Now, so now you know how to build intimacy, ตอน right? นี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะสร้างความใกล้ชิดสนิทสนม Which is this. ก็คืออันนี้ So how do you build competency? แล้วจะพัฒนาขีดความสามารถเลย This is the easiest part. นี่เป็นส่วนที่ง่ายที่สุด 6 months if you come to training, you'll be good. 6 เดือนถ้าคุณมาเทรนนิ่งบ่อยๆอีกหน่อยก็เก่ง If you practice every single day about presentation or marketing plan, you'll be good. ถ้าคุณฝึกฝนทุกวันในเรื่องการนำเสนอเรื่องแผนการตลาดเดี๋ยวก็เก่ง You don't need doctors or PhD or high scholars to do this. คุณไม่จำเป็นต้องเป็นหมอเป็น PhD หรือเป็นคนแก่เรียนแต่ต้อง We are not selling transfer factor. เราไม่ได้ออกไปขาย transfer factor We are selling dreams. เรากำลังขายความฝันไม่ใช่หรือ If you have been selling transfer factor, you are doing the wrong thing. ถ้าคุณทุกวันนี้ถ้าออกไปขาย transfer factor คุณกำลังทำผิด From day one that I've started ตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มต้น until today, จนถึงวันนี้ I've never even sold one bottle. ผมยังไม่เคยขายสักขวด I sell hope. ผมขายความหวัง I sell dreams. ผมขายความฝัน I sell changes. ผมขายความเปลี่ยนแปลง I give light to those who are in need with light. นะครับผมให้แสงสว่างกับคนที่ต้องการแสงสว่าง I don't sell transfer factor. Transfer factor is already a proven thing. ผมไม่ออกไปขาย transfer factor แล้วครับมันพิสูจน์แล้วมันใช้ได้ So something which is proven, อะไรที่ได้รับการพิสูจน์ไปแล้วเนี่ย why are you repeating and concentrating on something which is proven? เราจะไปพูดมันซ้ำๆพิสูจน์มันอีกทำไม The marketing plan is proven. นะครับแผนการตลาดมันก็พิสูจน์แล้วว่าสำเร็จได้ There's so many platinums today, 12 of them. มีแพลตินัมเยอะแยะไปหมดเลย We're over about 100 goals now. มีโกเป็นร้อย So that means the marketing plan is proven. ถ้าแผนการตลาดพิสูจน์เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว So the marketing plan is proven. แผนการตลาดพิสูจน์แล้ว The product is proven. สินค้าก็ The company is proven. บริษัทก็พิสูจน์แล้ว Without you, without me. ถ้าไม่มีคุณไม่มีผม Thailand, 8 years. นะครับประเทศไทย8 ปี Over 80 countries. มี80 ประเทศทั่วโลก Without you, without me. ไม่มีคุณไม่มีผม So that means the company is proven. นะครับบริษัทก็พิสูจน์ไป But just there's one thing which is not proven. แต่มีอยู่อย่างเดียวที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ What is it? อะไรครับ You, ตัวคุณนะ me, ตัวผมนะ our dreams. ฝันของเรา So we should concentrate on that. เราควรจะเน้น The unproven things. สิ่งที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ I mean, yeah, you need to talk about the product and the marketing plan of the business. Yes, you need. แน่นอนก็ต้องคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องแผนการตลาดบ้าง But you need to talk about more on our transformation, our self-belief, our self-development. แต่ต้องพูดถึงการเปลี่ยนแปลงพูดถึงความเชื่อและการพัฒนาตัวเองของพวกเรามากกว่า If you concentrate on self-development, ถ้าคุณสนใจในเรื่องการพัฒนาตนเอง the results will be your business development. นะครับผลลัพธ์ก็จะเป็นการพัฒนาธุรกิจ So now, competency, ความสามารถ same thing. What I do is what you do. สิ่งที่ผมทำก็คือสิ่งที่คุณต้องท What you do is what the Spanish people do. ำสิ่งที่คุณทำก็คือสิ่งที่พวกสเปนเขาท What the Spanish people do ำสิ่งที่คนสเปนเขา is ท what the Russians do. ำก็คือเขาทำแบบนั้นการที่รัสเซียนะครับ All over the world. ทั่วโลกทำมันทั้งหมด Training, การฝึกอบรม mentoring. นะครับการเป็นพี่เลี้ยง Remember one thing. จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ Training is one thing. การฝึกอบรมก็คืออย่างหนึ่ง Mentoring is one thing. แต่การเป็นพี่เลี้ยงให้กัน It's a two different thing. มันเป็นสองเรื่องที่ไม่เหมือนกัน You need to develop and mentor the diamonds. นะครับคุณจะต้องพัฒนาและเป็นพี่เลี้ยงให้ได้มัน Those people that you think is the right person for you to invest time with, คนที่คุณคิดว่าเป็นคนที่ใช่ที่คุณจะลงทุนเวลากับเขาเนี่ย mentor them. นะครับเป็นพี่เลี้ยงให้เขา Keep in touch with them นะครับทำงานอย่างใกล้ชิดกับเขาเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกับเขา until they can move the other people. จนกระทั่งเขาสามารถขับเคลื่อนคนอื่น But mentoring never stops.
แต่การเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยมันไม่มีวันหยุด Sadiq Din, ซาดิกดีน Fazli Salim ฟาสลีสลิน never stop mentoring me until today. ยังไม่หยุดเป็นพี่เลี้ยงผมจนกระทั่งทุกวันนี้ Even though I can do almost everything. ถึงแม้ว่าผมจะทำได้แล้วทุกอย่าง What kind of training do you want me to do? อยากให้ผมทำเทรนนิ่งเรื่องไหนล่ะ I can give it to you. ผมทำได้หมด But my leaders แต่ผู้นำของผม never stop to call and mentor me or meet me. ไม่เคยหยุดที่จะโทรหาแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้ผม That means guiding. นั่นก็คือให้คำชี้แนะ In your life, you need a mentor. ในชีวิตนี้เราต้องการพี่เลี้ยงครับ Alright. So, coaching and mentoring, leadership camp. So don't miss them. leadership camp อย่าพลาด Even though you have come to a lot of camps or even trainings a lot of times, ถึงแม้ว่าเราจะเคยเข้าแคมป์เข้าค่ายไปเยอะหลายครั้งแล้ว come again and again and again. มาแล้วมาอีกครับมาซ้ำได้ไม่ผิด Why? ทำไม Because we are human. เพราะเราเป็นมนุษย์ Because we are forgetful. เราก็ลืมได้ We need to refresh every single day. ทุกๆวันเนี่ยบ่อยๆครั้งเราก็ต้องทบทวนมันใหม่ I got a lot of books, ผมมีหนังสือเยอะแยะไปหมด but there are some books แต่หนังสือบางเล่ม that I read more than 20 times. ที่ผมอ่านไปมากกว่า 10-20 ครั้ง And every time I read the book, แล้วทุกครั้งที่ผมอ่านห The นัง same สือ book เล่มนั้นเล่มเดิมนี่แหละ I learn something different. ผมก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ Same thing here. ๆเช่นเดียวกัน You need to do it repeatedly. คุณจำเป็นจะต้องทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า So the BOP here is called OPP, right? นะครับ OPP เหมือนกันนะครับ Yeah. Business objective presentation, the whole meetings, ผมมีติ้ง the prospecting, การออกไปหาผู้มุ่งหวัง all this. If you go on to do your skill development in the business ถ้าคุณออกไปพัฒนาทักษะในการทำธุรกิจของคุณ and you practice it on field outside, แล้วคุณออกไปฝึกฝนมันในภาคสนามของ you'll be good. คุณก็จะเก่ง I myself, ผมเองเนี่ยครับ I've never attended any public speaking courses. ไม่เคยเข้าหลักสูตรการพูดในที่สาธารณะ A lot of people ask me, where did you learn your public speaking courses? หลายคนถามผมว่าคุณไปเข้าหลักสูตรนี้มาจากที่ไหน You know where I learned? รู้ไหมครับผมเรียนที่ On the streets, บนถนนเลย meeting people, ออกไปเจอผู้ telling people about for life, ออกไปเล่าเรื่องโฟล์ doing home meetings, ทำโฮมมิทติ้ง doing BOPs. ทำการนำเสนอโอกาสธุรกิจ And when I started, there's no trainings. ตอนที่ผมเริ่มต้นเนี่ยมันไม่มีการฝึกอบรมอะไรเลย 6-7 years ago, there's no training. 6-7 ปีที่แล้วไม่มีเลย Nobody trained me. ไม่มีใครฝึกผมเลย So God is blessing you today. You have a lot of trainings. ตอนนี้เนี่ยคุณได้รับโอกาสนั้นแล้วเนี่ยคุณมีเทรนนิ่งเยอะแยะไปหมดเลย So why I do the training? แล้วทำไมผมถึงมาทำ Because I don't want the people or my people เพราะผมไม่อยากให้คนของผม to face the hardship that I went through. ต้องเผชิญกับเรื่องลำบากยากเย็นที่ผมต้องเคย Tonight, if you are at Furama, I'll tell you about เดี๋ยวคืนนี้ส่งคุณไปที่ฟูรามาผมจะเล่าเรื่องของผมให้ฟัง if you want to listen. ถ้าอยากจะฟัง If not, I'll go back today last flight. ถ้าไม่อยากฟังเดี๋ยวก็คืนนี้ก็ผมขึ้นเที่ยวสุดท้ายกับ So now you know about the intimacy and competency. แล้วเห็นเรื่องของความใกล้ชิดสนิทสนมกับความสามารถใช่ไหมครับ And then the self-interest is what you vision, self interest ประโยชน์ส่วนตนก็คือวิสัยทัศน์ของ your dream. ความฝันของคุณ When you put that all together, เมื่อคุณเอาทุกอย่างเข้ามารวมกัน remember this formula. จำสูตรนี้ไว้ให้ดีครับ If people like you, they listen to you, but if they trust you, they'll do business with you. ถ้าผู้คนชอบคุณเขาจะฟังคุณ แต่ถ้าเขาไว้ใจคุณเขาจะทำธุรกิจกับคุณ You agree with me now? เห็นด้วยกับผมไหม So it's true. จริงไหม Now the last part. สุดท้ายครับสาวต้นสุดท้าย How do you sustain your business? การดำรงคงไว้ให้ซึ่งธุรกิจของคุณ Before I come to here a bit, this part, ก่อนที่ผมจะมาถึงส่วนนี้ this is the most important part where you're going to build a big organization. นี่เป็นส่วนสำคัญที่สุดที่คุณจะสร้างองค์กรขนาดใหญ่ You know Rolls-Royce? รู้จักโรลส์รอยซ์ใช่ไหมครับ You know Rolls-Royce? รู้จักโรลส์รอยซ์ใช่ไหมครับ I'm going to give you a very simple formula of Rolls-Royce. เดี๋ยวเราจะให้สูตรง่ายๆเกี่ยวกับโรลส์รอยซ์ Just imagine Rolls-Royce is your dream. ลองนึกภาพนะครับว่าถ้าโรลส์รอยซ์คือความฝันของคุณ So what does these two R mean? แล้ว R สองตัวนี้มีความหมายว่าอะไร Recruitment, recruitment คือการหาคนใหม่ retaining. และการรักษาเอาไว้ A lot of people are too engrossed and too focused on recruiting. นะครับผู้คนจำนวนมากเลยใส่ใจกับการหาคนใหม่ This one, most people are doing it 80%. คนส่วนใหญ่ใช้เวลากับมันประมาณ180
And the other one is retaining. That means sustaining these people in the business. retain นี่คือการรักษาพวกเขาอยู่ไว้ในธุรกิจเนี่ย It should be the other way around. It should not be 80-20. No. มันไม่ใช่80-20อย่างนี้นะครับมันควรจะเป็นอีกกลับกัน It should be this way. 20%หาคนใหม่ 80% ใส่ใจ Recruiting is, remember, recruiting is the most simplest and easiest thing in the business. การหาคนใหม่นี่เป็นกิจกรรมที่ง่ายที่สุดในธุรกิจ What are the 3 things that will make people join for life? มีอะไรครับ3ปัจจัยที่ทำให้คนอยากเข้ามาลงธุรกิจ for life The 3 things that you do, the 3 things that I do. 3 สิ่งที่คุณทำ3 สิ่งที่ผมทำนี่แหละ Number 1, ข้อแรก BOP or OPP. นะครับกิจกรรมก็คือการนำเสนอโอกาส People will join because they come to a presentation, right? นะครับพวกเขาจะร่วมธุรกิจเพราะเขามาฟังการนำเสนอ Second ถูกไหมข้อที่2คืออะไรครับ home meeting You present in a home meeting. You do, I do. จัด home meeting ทำอย่างที่ผมท The Spanish do. ำนะครับสเปนเขาก็ท The last one ำ is สุดท้ายก็คือ prospecting. That means one-on-one. นะครับการออกไปหาผู้มุ่งหวังตัวต่อตัว So this should be the 20% only. นะครับทำพวกนั้นนะใช้เวลาสัก 20% ก็พอ You should concentrate on the 80%, นะครับเราใส่ใจกับอีกด้านหนึ่ง 80% which is this. ก็คือเรื่องนี้ครับการ Building them, นะครับสร้างให้พวกเขาเติบโต training them. ฝึกให้พวกเขาเก่ง What are the 3 things? อ Easy. ยากทำอะไรบ้างมีอะไรบ้าง Training, ฝึกอบรมเขา because they need knowledge. เพราะเขาต้องการความรู้ถูกไหมครับ If they have the knowledge, why they need to do network marketing? นะครับถ้าเขาต้องการความรู้ว่าทำไมเขาต้องทำธุรกิจเครือข่าย If they have the knowledge ถ้าเขามีความรู้ that they will have residual income in network marketing, ว่าเขาจะมีรายได้งอกเงยจากการทำธุรกิจเครือข่าย they will stay in the business. เขาจะอยู่ในธุรกิจ Number 2, ข้อ2ครับ bonding. นะครับการผูกสัมพันธ์ Stay in touch. นะครับผูกสัมพันธ์กับเขาไว้อย่าขาด This is called a gathering which is a bit bonding. นะครับนี่ก็เป็นการมารวมตัวกันก็เป็นการผูกสัมพันธ์กัน So outside of the office, นอกจากออกไปนอกออฟฟิศแล้วเนี่ย also do your own bonding with your team. นะครับก็ออกไปผูกสัมพันธ์กับคนในทีมคุณเช่นกัน An example what For Life did yesterday. ตัวอย่างที่ For Life ทำเมื่อวาน You need to thank you to For Life and also appreciate them. นะครับเราก็ต้องขอบคุณพวกเขา They did the diamond night yesterday. เมื่อวานนี้เขาจัดงาน Diamond Night ขึ้นมา It was fantastic. เป็นงานที่สุดยอดมาก If you ask me, it was a good experience for me. ถ้าคุณถามผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดี It was a lavish dinner at a good 5-star hotel. มันเป็นการเลี้ยงอาหารอย่างหรูหราโรงแรม5 ดาวเลย But even though it doesn't affect me, แต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีผลกระทบ but เลย it still affected me yesterday. แต่มันก็ยังมีผลกระทบกับผม You know why? เพราะอะไรรู้ไหม Because those who qualify, not everybody turn up. นะครับเพราะว่าบางคนที่คุริฟายใช่ว่าทุกคนจะมางาน What if? แล้วถ้าเกิด Because I'm going to say it straight to you. ถ้าเป็นอย่างนี้อย่าพูดกับคุณตรง What if you organize it ๆถ้าคุณเป็นคนจัดงาน and then your people never turn up? แล้วคนของคุณไม่มา I'm going to tell you what does my qualified diamond in Singapore get. ผมจะบอกให้เลยว่าคนที่คุริฟายไดมอนด์ในสิงคโปร์ผมได้อะไร If they want that kind of treatment, ถ้าเขาอยากจะได้รับการปฏิบัติเช่นนั้น they have to struggle เขาจะต้องดิ้นรน to at least become an international diamond. อย่างน้อยขึ้นตำแหน่ง international diamond You know what the qualified diamond will get? รู้ไหมครับว่า QD ในสิงคโปร์ Because there's too many qualified diamond. เพราะมันเยอะเหลือเกิน During monthly office meeting, ในการประชุมประจำเดือนที่ออฟฟิศนะ the manager will come and pin. แล้วผู้จัดการก็จะมาติดเข็มให้ The crowd will clap. แล้วคนดูก็จะปรบมือ Then they will go back. แล้วกลับมา Compared to you, a qualified diamond getting a 5-star. เทียบกับพวกคุณขึ้น Qualify Diamond แล้วได้รับเลี้ยงอาหารในโรงแรม5 ดาว No, I'm not angry. ไม่ได้โกรธนะครับ I'm just telling you แค่บอกให้ฟัง things that you need to change. ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง I'm not here to please you. ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้คุณรู้สึกสบายใจ I'm here to give you some important information ผมมาที่นี่เพื่อจะให้ข้อมูลบางอย่างที่เป็นเรื่องสำคัญ so that you can go back. เพื่อคุณจะได้กลับไป You change and you grow. นะครับเปลี่ยนแปลงแล้วเติบโต See? เห็นไหมครับ So how many do we expect tonight? แล้วคืนนี้คาดว่าจะมีสักกี่คน Like I say, อย่างที่ผมบอกอะไร in my normal meetings, ในการประชุมปก it ติ started with nobody, เริ่มต้นจากไม่มีใครเลย weekly, ตอนรายสัปดาห์เนี่ยนะครับ even without me, โดยที่ไม่มีผมเลย even without Fazli or Sadiq. หรือฟาสลีซาดิกก็ไม่ได้ไป
And when my people hold the meeting, เวลาคนของผมจัดประชุมขึ้นมาเนี่ย we'll have a minimum of 200 to 300 people every week. เราจะมีคนมาร่วมกิจกรรม 2-3 คนทุกสัปดาห์ผมอยากจะถาม Do you want that? อยากได้แบบนั้นไหม Do you want that? อยากได้แบบนั้นไหม So you need to change. ต้องเปลี่ยนครับ You need to change. เราต้องเปลี่ยน So talking about training, bonding, นะครับการฝึกอบรมการ and remember the word that I say that just now, appreciate them every time. แล้วสุดท้ายก็คือให้การยกย่องรับรู้ใน And yesterday, have anybody said thank you to the For Life staff? เมื่อวานนี้มีใครขอบคุณเจ้าหน้าที่ For Life บ้างไหม So if you have not, after this you can say, not now. ถ้าใครยังไม่ได้พูดขอบคุณครับเมื่อวานจากหลังจากงานนี้ไปขอบคุณ Remember the word, the more you give, the more you get. อย่าลืมนะครับยิ่งให้ยิ่งได้ Repeat. พูดซ้ำที Sustaining your organization, you need leaders attract leaders. นะครับการที่จะคงไว้ซึ่งองค์กรที่แข็งแกร่ง Have ผู้ you- นำเท่านั้นที่จะดึงดูดผู้น Have you ever imagined ำคุณเคยจินตนาการบ้างไหมว่า suddenly one day, สักวันหนึ่งเนี่ย a good leader ผู้นำที่สุดยอด from another MLM company จากบริษัท MLM อีกบริษัทหนึ่ง come into your organization to join you? เข้ามาร่วมธุรกิจคุณ Have you ever imagined that? เคยจินตนาการ Not just one person, they bring in thousands of people just to join you. ไม่ใช่คนคนเดียวนะครับจะเอาลูกทีมมาด้วยเป็นพัน Who wants that? Please raise up your hand. ใครอยากได้แบบนั้นยกมือขึ้น Everybody wants the easy way out. ใครก็อยากได้นะของฟรีของง่ายๆนะครับ But what makes you think that the leader want to be attracted to you? แล้วคุณคิดว่าอะไรนะครับที่ทำให้ผู้นำเหล่านั้นได้รับการดึงดูดจากคุณ In the first place, ในขั้นแรกเลย do you uphold yourself as a leader? คุณแสดงตนเป็นผู้นำหรือ Do you bring yourself, your attitude every single day, what you say, what you do as a leader? คุณฉายลักษณะของการเป็นผู้นำในทุกสิ่งที่คุณทำ Are you acting as a leader? คุณมีพฤติกรรมเป็นผู้นำหรือเปล่า If you are not, ถ้าไม่ใช่ don't imagine that these leaders will come to you. อย่าไปฝันนะครับว่าผู้นำอย่างนี้จะตามคุณมา But once you're ready, แต่เมื่อคุณพร้อม once your attitude all is ready, เมื่อทัศนคติทั้งหลายมันพร้อม let me tell you, บอก ได้เลย it will just appear like that. มันก็จะ It happened to me. โผล่มาเองครับมันเกิดขึ้นกับผมมันเกิดขึ้นกับผม It happened to a lot of people. มันเกิดขึ้นกับผู้คน And if it can happen to me, it can happen to you. ถ้ามันเกิดกับผมได้มันก็เกิดกับ So leaders attract leaders. ผู้นำจะดึงดูดผู้นำนะครับ You know about diamonds? คุณรู้จักเพชรไหม Today we're talking about diamonds. Yesterday we're talking about diamonds. ครับเมื่อวานเราพูดถึงไดมอนด์นะครับวันนี้เราก็พูดถึงไดมอนด์พูดถึงเพชร Do you know that even a metal cannot cut through diamond? รู้ไหมครับว่าโลหะที่แข็งที่สุดก็ไม่สามารถตัดเพชรได้ You know that, right? รู้ใช่ไหมครับ Can a hammer cut a diamond? เอาค้อนไปทุบเพชรในแตกไหม No. ไม่มี It takes a diamond to cut a diamond. มันต้องใช้เพชรเท่านั้นที่จะตัดเพชร A diamond to cut another diamond. เราต้องใช้เพชรเม็ดหนึ่งเพื่อจะไปตัดเพชรอีกเม็ด So if you and your organization, ถ้าตัวคุณและองค์กรของคุณเนี่ย you want to groom, you want to mentor your leader to become a real diamond, ถ้าคุณต้องการเป็นพี่เลี้ยงให้คนของคุณขึ้นมาเป็นเพชรน้ำเอก in the first place, ในขั้นแรก who have to become the diamond? ใครครับต้องเป็นเพชรน้ำเอกเม็ดแรก Who? ตัวเรา So you need to become a diamond. เราเองนะครับต้องรู้ว่าเป็นเพชรน้ำเอก The moment you are the flashing diamond, ครับทันทีที่คุณมาเป็นเพชรน้ำเอก automatic your leaders will become a diamond. โดยอัตโนมัตินะครับผู้นำของคุณก็จะขึ้นมาเป็นเพชรน้ำเอก And one advice that I want to tell you, นะครับแล้วข้อแนะนำข้อหนึ่งที่จะให้กับคุณ work on those who deserve, not do to those who want. ทำงานกับคนที่คู่ควรกับมัน ไม่ใช่ทำงานกับคนที่อยากได้ One thing, that means if you say about I want to become a platinum, everybody wants to become platinum, everybody wants to achieve their dream. เวลาที่ผมบอกว่าใครอยากจะเป็นแพลตินัมทุกคนยกมือเลยทุกคนอยากจะได้ความฝันเป็นจริงหมด But not everybody deserves to become a platinum. แต่ใช่ว่าทุกคนคู่ควรสมควรที่จะได้ขึ้นตำแหน่งนั้น But you need to work on those who deserve. แต่คุณควรจะใช้เวลากับคนที่คู่ควรกับมัน What I'm trying to say, สิ่งที่ผมจะพูดก็หมายความว่า if you go every time go to your leader, ถ้าคุณไปหาผู้นำของคุณทุกครั้ but ง he's not coming to you, แล้วเขาไม่เคยมาหาคุณเลย do you think he deserves for you to help them? คุณคิดว่าเขาคู่ควรที่ได้เวลาของคุณไปช่วย Your time, your effort, your money, everything? นะเวลาของคุณเงินของคุณแรงของคุณควร No. ไม่ใช่ครับ If your leader, you move one step closer, ถ้า he ผู้ move นำของ one, คุณ he คุณ move เดิน two เข้าหา steps เขา closer. แล้วเขาก้าวมาหาคุณ2 ก้าว Every time come and find you, นะครับทุกครั้งมีปัญหาเข้ามาหาคุณ always seeking for new information and knowledge. มาขอข้อมูลใหม่ๆความรู้ใหม่ This
guy deserve your time. คนนี้แหละครับที่คู่ควรกับเวลาของคุณ Doesn't matter who his background is. ไม่สำคัญว่าเขาเป็นใครมาจากไหน We need to see. เราจำเป็นที่ต้องเห็นนะครับว่า Sometimes you cut the wrong diamond, it's not a diamond. บางทีเราก็ตัดเพชรผิดเม็ดไม่ใช่เพชรแท้ So on your journey to become a platinum, บนเส้นทางสู่แพลตินัม all your downlines, ดาวน์ไลน์ของคุณทั้งหลาย sometimes not the front legs are the diamonds, บางทีแล้วเนี่ยแถวหน้าก็ใช่ด้วยเป็นเพชร but แท้ sometimes it is far back on your 3, 4 or even 10th level. บางทีเพชรแท้ไปอยู่ชั้นที่3ที่4ที่But in order for you to grow a big organization, 5แต่ในการที่คุณจะให้องค์กรมันเติบโตใหญ่ขึ้น if these few leaders are not willing to help this diamond, ถ้าผู้นำเหล่านี้ไม่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเพชรน้ำเอกที่อยู่ข้างใต้ you go down. คุณต้องขุดลึกลงไป Because how many people do you need to become a platinum? เพราะคุณต้องการสักกี่คนครับที่จะเป็นแพลตินัม How many goals do you need? โกกี่คนครับ3 คน So you just need 3. Sometimes it's not in the front seats, the seats that I'm talking about, the seats. Sometimes it's somebody's seats. So go down there, build them, mentor them until they become the diamond. ครับบางครั้งไม่ใช่เม็ดที่เราหว่านไปแต่เป็นเม็ดของคนอื่นที่เขาหว่านไปจะอยู่ในองค์กรเราต้องสร้างให้เขาเป็นเพชรน้ำเอกขึ้น So the last part of building leaders, สุดท้ายของการสร้างผู้น you can write it down. ำเขียนลงไปเลยครับ TIMED, TIMED time. time The first thing is trust. ขั้นแรกก็คือความไว้วางใจ Once you know this is your great leader, your general, ถ้าคุณรู้ดีว่าคนนี้แหละผู้นำพรรคของคุณ trust them in whatever they do. ไว้ใจในสิ่งที่เขาท Number 2, ำข้อที่ always inspire them. 2ให้สร้างแรงบันดาลใจให้เขา Inspire is telling them, การสร้างแรงบันดาลใจก็คือบอกเขาว่า if I can do, you can do. ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ If I can achieve it, you can achieve it. ถ้าผมมีผลสำเร็จได้คุณก็สำเร็จ That's called ได้ inspiring. นั่นก็คือสร้างแรงบันดาลใจ Even for new people, inspire them. แม้กระทั่งคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาให้แรงบันดาลใจ Am I not inspiring you today? วันนี้ผมให้แรงบันดาลใจคุณบ้างไหม Telling you, if I can stand in front of you, you can. ผมบอกคุณว่าถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้ได้คุณก็ทำได้ If I can achieve goal ถ้าผมขึ้นตำแหน่งโก at ได้ a young age, ในอายุแค่นี้ you can even achieve more than I can do. คุณทำได้มากกว่าผมอีก We are the same. เราเหมือนกันครับ Do you see me having 4 hands คุณเห็นว่าผมมีแขน4 ข้างไหม or 2 heads? หรือหัว2 หัว So what is the difference between you and me? แล้วความแตกต่างระหว่างคุณกับผมคืออะไรครับ Do you see me having 4 ears? เห็นผมมี4 หูไหม Do you wear your shorts or your pants from the top? นะครับคุณเอากางเกงใส่แทนเสื้อแทนแทนเกงหรือเปล่า No, right? ไม่เลยใช่ไหมครับ We wear shorts from the เราก็ต้องใส่กางเกงจากข้างล่าง same. So you and me is the same. There's no difference. เพราะเราก็เหมือนกันนะครับไม่มีอะไร So that means I can do, you can do. ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ And then mentor them. เป็นพี่เลี้ยงให้เขา Hold their hands. ครับจับมือเขาเดิน Guide them. Guide them. นะครับชี้นำทางให้ Tell เขา them บอกทิศทางเขา there is a light. นะครับแสงสว่างอยู่ตรง I'm นู้น going to bring you to that light. เดี๋ยวจะพาไปหาแสงสว่าง Once you can hold their hands, ถ้าจับมือเขาไปได้ he's confident enough. เขามีความเชื่อมั่นพอ He'll bring more hands. เดี๋ยวเขา together. ก็จะไปจูงมือคนอื่นไป That's how you build leaders. นั่นก็คือวิธีที่คุณสร้างผู้น That empower them. ำนะครับเติมพลังให้พวกเขา What is empower? อะไรครับคือการเติมพลังให้พวกเขา Give them things to do. ให้มอบหมายหน้าที่ให้เขาท Give them the limelight. ำนะครับให้โอกาสให้เขาได้รับการยกย่อง Give them the recognition and also the appreciation that they want. ให้โอกาสให้เขาได้รับการชื่นชมการขอบคุณจากที่เขาสมควร Let them be empowered with themselves. และให้พวกเขาได้มีพลังในตัวเอง And the last part is delegate. เดลเกตคือการมอบหมายหน้าที่ You, me, we have different strengths. นะครับพวกเราแต่ละคนเนี่ยเรามีจุดแข็งต่าง But an orchestra ในวงออร์เคสตรา will not work วงมโหรีนี้ไม่ with สามารถ just one conductor. ไม่สามารถไปได้โดยมีวัทยากรที่เก่งเพียง We need the violin, เราต้องมีไวโอลิน you need the trumpet, เรามีทรัมเป็ต you need the piano. เรามีเปียโน But without one instrument, แต่ถ้าขาดเครื่องมือไปเครื่องดนตรีไปเครื่องใด the whole orchestra is not complete. วงทั้งวงก็ไม่สมบูรณ์ Am I right to say that? จริงไหมครับ So if we want to move this 4-life thing as a whole, ถ้าเราต้องการขับเคลื่อนโฟร์ไลฟ์นี้ให้เป็นก้อน we must start loving and working with each other. เราต้องเรียนรู้ที่จะรักกันและทำงาน We must start trusting each other. เราจะต้องเริ่มเรียนรู้ที่จะไว้วางใจกัน See? จริงไหมครับ The more you give, ยิ่งหล่อยิ่งให้ very good. Have you ever watched this? เคยดูหนังเรื่องนี้ไหม Who have watched X-Men? Please ใคร raise up. เคยดู X-Men บ้าง Wow, โอ้ everybody. โหทุกคนเคยดูหมดเลย Don't watch too much TV. อย่าไปดูโทรทัศน์มากเลย I'm going to end my session here.
เดี๋ยวเราจะจบกัน with this X-Men story. ด้วยเรื่องราวของ X-Men. To those who have not watched X-Men, สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่อง now let me X-Men summarize what X-Men is all about. เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่า X-Men มันเกี่ยวกับอะไร Probably this is something which is like cartoon made นี่ก็เป็นการ์ตูนที่เขาวาดขึ้นมา fiction, เป็นเรื่อง but there is a lot of things that we can learn from this เป็น movie. เป็นนิทานที่เราเรียนรู้ได้หลายอย่างกัน There is this guy มันก็มีชายคนนี้ by the name of Professor X. ชื่อ Professor X Xavier Oops, sorry, just hold on. Wait. Just give me a minute. There's this guy by the name of Professor X, นะครับ Professor X the bald guy. นะครับหัวล้านนะครับ You can see here without hair. นะครับหน้าข้างล่างนะครับ Xavier He's a mutant. เขาเป็นพวกมิวแทนพวกกลายพันธุ์ Let me tell you, if you don't understand about mutant, นะครับพวกกลายพันธุ์ถ้าคุณไม่เข้าใจ they are humans but with special powers. เขาเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีพลังพิเศษต่างจากคนอื่น A selected group of people. เป็นคนกลุ่มพิเศษที่ได้รับการคัดเลือก This guy knows ชายคนนี้เขารู้ that out there, ข้างนอกเนี่ยภายโลกภายนอกเนี่ย there's some people like him. มีผู้คนบางพวกที่เหมือนกับเขา Same as a human, นะครับในฐานะมนุษ but ย์ they have special powers. แต่เขามีพลังพิเศษ But only if he knows that, แต่เขารู้ดีว่า they can only use their powers if I train them. เขาจะสามารถใช้อำนาจเหล่านั้นได้ถ้าผ่านการฝึก If I lead them. ถ้าพัดเป็นผู้น If I make sure I identify what is their strength. ำถ้าเขารู้ดีว่าถ้าผมจะระบุได้ว่าจุดแข็งเขาอยู่ตรงไหน And because these mutants, และผู้คนกลายพันธุ์เหล่านี้เนี่ย they're special power people ผู้คนที่มีพลังพิเศษ who is going to save the world. ที่จะออกไปกู้โลกใหม่ That's their mission. นั่นคือภารกิจพวก Am I right to say that those who have watched X-Men? จำได้ไหมครับคนที่เคยดู X-Men แล้วนั่นคือภารกิจพวกเขา You see part by part, right? ครับตอนที่1 2 3 4 He took one by one, like let's say Cyclops. He took the Wolverine. 5เขาก็คัดเลือกมาทีละตัวไซคลอปปูบรีน So this guy at the back now, นะครับเซเวียตอนนี้อยู่ข้างหลัง he trained all of them to become superheroes. เขาฝึกฝนผู้คนเหล่านี้ให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ And do you see that every single one have different strength? เห็นไหมครับว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจุดแข็งแตกต่างกัน But when they come as a team, แต่เวลาที่พวกเขาทำงานร่วมกันเป็นทีม they are very powerful. พวกเขาทรงพลังเหลือเกิน So the same thing that will happen to you. เช่นเดียวกันสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับพวกคุณทุกคน You're going to move the world, พวกคุณจะเคลื่อนโลกทั้งใหม่ but not just by yourself. แต่ไม่ใช่ทำโดยเรา You need to move คุณจะเป็นต้องขับเคลื่อน by all these leaders. โดยผู้นำทั้งหลายที่คุณมี Where they are, ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน I don't know, ผมไม่ทราบ but they are out there. แต่พวกเขาอยู่ข้างนอก It's you going to find these diamonds. นะครับถ้าคุณจะออกไปหาเพชรแท้พวกนั้น It is you who's going to find these superhuman, powerful leaders. เป็นคุณแหละที่จะต้องออกไปหามนุษย์พันธุ์พิเศษที่ทรงพลัง And the moment you gather one by one by one by one, และทันทีที่พวกคุณสามารถรวบรวมพวกเขามาได้ทีละคนทีละคน let me tell you, ผมบอกคุณได้เลย nothing is impossible. ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ The first thing, are you ready to actually meet all these leaders and achieve whatever you want? สิ่งแรกก็คือว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะออกไปพบผู้นำเหล่านี้แล้วประสบความสำเร็จ You need to know first. คุณต้องรู้ก่อน You need to know first คุณต้องรู้ก่อน that you are the special human being ว่าคุณเองนี่แหละเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษ with a special power ที่มีพลังพิเศษ that will move and change the world. ที่จะขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ But remember, as your journey and you move the world, แต่จำไว้นะครับในระหว่างการเดินทางและการที่คุณเปลี่ยนแปลงโลก there ใบ was นี้ one incident. จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ This guy, ว่านายคนนี้ who is called Magneto, ที่ชื่อว่าแมกนิโต he was against his teacher. เขาเป็นคนที่แบบต่อต้านครูเขาเอง And what he did, สิ่งที่เขาทำก็คือ he gathered all the bad guys, เขาก็ไปรวบรวมสมัครพรรคพวกตัวร้ายทั้งหลาย move on the wrong route แล้วก็เดินบนเส้นทางที่ผิด to destroy this whole thing. ที่พยายามจะทำลายทีมของผู้กู้ So things that we can learn here, เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ตรงนี้ you need to stay in touch. เราจะต้องเชื่อมสัมพันธ์ติด You need ต่อ to work ไว้ as a team. ต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม Then this whole thing will work on all of you. แล้วทั้งหมดนี้จะทำงานให้คุณ So an example I will give you. ตัวอย่างที่ผมจะให้คุณ Where is the international diamond here? แล้ว international diamond อยู่ที่ไหนครับ
Can I see the internship? Can you please stand up? ลุกขึ้นยืนได้ไหมครับ International Diamond Can you please come in front? เชิญหน้าเลยครับ Can you please come in front? เชิญข้างหน้าเลยครับ I'm just going to show you a few things. เดี๋ยวจะแสดงให้เห็นอะไรบางอย่าง Just stay in front here. ยืนข้างหน้าครับ These are the future goals. นี่ก็คือว่าที่โกทั้งหลาย But they cannot move by themselves แต่พวกเขาไม่สามารถขับเคลื่อนไปด้วยตนเองได้ without the presidential diamonds. โดยที่ไม่มี presidential diamond Can I see where are all the presidential diamonds? presidential diamond อยู่ที่ไหนลุกขึ้นมา Can เล you ยครั please บ stand up? ลุกขึ้นยืนแล้วเชิญข้างหน้าครับ Can you please move at the back? You just move forward a bit. Move back. เชิญข้างหน้านะครับดูข้างหลังครับ And you see all the presidential diamond เห็น presidential diamond without the qualified diamond. ถ้า You ไม่มี won't see qualified diamond the presidential. Where are all the qualified diamond? Can you please stand up? Qualified diamonds. qualified diamond ลุกขึ้นยืนหน่อยได้ไหมครับ Can you please go stand at the back? เชิญข้างหลังครับ Please stand at the back. president All the qualified diamond. qualified diamond ยืนข้างหลังเลยครับ And I want you to stay there. อยู่ตรงนี้ครับอยู่นี้ And I want you guys to see what it's all like. คนที่นั่งอยู่ในห้องเนี่ยดูสิครับว่าเหมือนอะไร In order for you to flourish, ในการที่พวกคุณจะเบ่งบานเติบโต and in order for you and every single human being to achieve whatever they want, their dreams. และการที่ทุกคนจะได้เป็นบรรลุความฝันข Can อง you เขา see ทั้ the งหมด structure, how powerful a team is? เห็นโครงสร้างไหมครับว่าทีมนี้มันแข็งแกร่งกัน And I want to ask you, who is with them? แล้วใครเป็นอยู่ในทีมเขาบ้าง Who is with them? Who wants to join them to accomplish this mission to achieve every single one ใคร of อยาก them? ร่วมทางไปกับพวกเขาได้บรรลุเป้าหมายของเราบ้าง If you want, please stand up. ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะร่วมทางไปกับความสำเร็จของเขาลุกขึ้นยืนเลยครับ See, the only way for all of you to grow is work as a team วิธีเดียวที่พวกคุณจะเติบโตคือทำงานร่วมกันเป็นทีม and always remember, และขอให้จำไว้อย่างนะครับว่า when you work as a team, เมื่อคุณทำงานเป็นทีม nothing is impossible. ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ And I wish all of you และผมขออวยพรให้ทุกท่าน the best in 2015. ประสบความสำเร็จในปี 2015 May you achieve whatever you want. ขอให้คุณบรรลุในเป้าหมายทุกอย่างที่คุณต้องการ May God be by your side. ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณ May the leaders become qualified diamond. ขอให้ลีดเดอร์ทุกคนขึ้นเป็น qualified May diamond the qualified diamond becomes presidential diamond. ขอให้ qualified diamond ทุกคนขึ้นเป็น presidential diamond May the presidential diamond becomes international diamond. presidential diamond ขึ้นเป็น international diamond And all the international diamond, 2015, all of you become gold international และ diamond. ในปี 2015 international diamond ทุกท่านขึ้นเป็น gold international diamond And remember one thing, แล้วจำไว้อย่างนะครับ we are not here aftering the money. เราไม่มาที่นี่เพื่อวิ่งหาเงิน We are not here aftering all those recognition, also the ranks. เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อได้รับคำยกย่องเยินยอ You and me, ทั้งคุณและผม we have one mission. เรามีภารกิจเดียวกัน If we can see outside, ถ้าเรามองออกไปในโลกภายนอก there are so many people เราเห็นผู้คนมากมาย who are still desperate, ที่ยังสิ้นเนื้อประดาตัว who are still with a lot of illness, ที่ยังป่วยไข้ or still sick. ยังไม่มีอะไรมารักษา That means you and me, นั่นหมายความว่าคุณกับผม we have not done our job. เรายังไม่ได้ทำหน้าที่เราได้สมบูรณ์ We still have more to go, เรายังมีงานต้องท a lot to accomplish. ำเรามีผลลัพธ์ที่ต้อง And if by the streets, ถ้าข้างนอกนั้น if we can see ถ้าเราได้มองเห็น there's many more poverty, ยังมีความยากจนอยู่ brothers and sisters, พี่น้องครับ you and me, คุณกับผม we still have a lot to go. เรายังมีงานต้อง May God be with us, ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับ and เรา may 2015 ขอให้ปี be a 2015 blessed year for all of us. เป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ผ่านมา Thank you so much ขอบ for คุณทุก my ท่านครับ time.